자, 이제 이번 강의는 3강 나갑니다. 3강. ครับต่อไปจะเรียนบทที่3นะครับ 3강은 대인 관계에서 유괴 속성 죽이기입니다. บทที่3ก็ชื่อเรื่องคือทำลายการงานไฟเนื้อหนังในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะครับ 우리가 이 신앙생활에 선악도 그렇고 생각을 지키지 못하게 하는 것도요. 사실은 이 육성 때문에 그래요. เราก็รักษาความคิดที่ดีก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า 근데ก็เป็นการงานไฟเนื้อหนัง 근데 이 육성이 그냥 죽지를 않아요. ก็การทำลายการงานไฟเนื้อหนังก็ไม่ง่าย 그러니까 우리가 지식적인 거는 많이 갖게 되는데 ก็เรามีความรู้มากเท่าไรก็ตาม 근데 이 육성은 지식 갖고 죽지를 않아요. ความรู้ของเรานั้นก็ทำให้คือการงานไฟเนื้อหนังก็กำจัดไม่ได้ 그래서 말에 있지 않고 능에 있다고 하는데 ก็ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการพูดอันนี้ขึ้นอยู่กับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า 능이 역사하시는 말씀이 필요해요. หมายถึงว่าคือพระวจนะของพระเจ้าก็เต็มเปี่ยมด้วยฤทธานุภาพอันนี้ก็สำคัญ 예, 그래서 제가 이 대인 관계에서 유괴 속성 죽이기도 이 과목을 잡은 것도 다 이유가 있어서 잡은 겁니다. อาจารย์ก็มีเหตุผลที่ตั้งหัวข้อว่าทำลายการงานไฟเนื้อหนัง 자, 그러면 어떤 말씀인가 이제 사모님 봉독해 주시기 바랍니다. มาดามก็อ่านให้ 고린도전서 2장 14절에서 16절 우리가 세상의 영을 받지 아니하고 오직 하나님께로 온 영을 받았으니 이는 우리로 하여금 하나님께서 우리에게 은혜로 주신 것들을 알게 하려 하심이라. 우리가 이것을 말하거니와 사람의 지혜에 가르친 말로 아니하고 오직 성령의 가르치신 것으로 하니 신령한 일은 신령한 것으로 분별하느니라. 육에 속한 사람은 하나님의 성령의 일을 받지 아니하나니 저희에게는 미련하게 보이며 또 깨닫지도 못하나니 이런 일은 영적으로라야 분별함이니라. 신령한 자는 모든 것을 판단하나 자기는 아무에게도 판단을 받지 아니하느니라. 누가 주의 마음을 알아서 주를 가르치겠느냐? 그러나 우리가 그리스도의 마음을 가졌느니라. 예. 참고 도서에 1 โครินธ์บทที่2ข้อที่14ถึง16 1 โครินธ์บทที่2ข้อที่14ถึง16เราไม่ได้รับวิญญาณของโลกแต่ได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้าเพื่อจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าประทานแก่เราและเรากล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยถ้อยคำซึ่งไม่ใช่ปัญญาของมนุษย์สอนไว้แต่พระวิญญาณทรงสอนไว้คือเราได้อธิบายความหมายของเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณให้คนฝ่ายจิตวิญญาณฟังแต่คนทั่วไปจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้าเพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่และเขาไม่สามารถเข้าใจเพราะจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต้องวินิจฉัยด้วยพึ่งพระวิญญาณแต่คนฝ่ายจิตวิญญาณวินิจฉัยสิ่งสารพัดได้ทว่าไม่มีใครวินิจฉัยเขาได้เพราะว่าใครเล่าจะรู้พระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อจะแนะนำสั่งสอนพระองค์ได้แต่เราก็มีพระทัยของพระคริสต์ อาเมน 그러니까 신령해져야 신령한 것을 구분할 수 있다는 거예요. หมายถึงคนที่บริสุทธิ์นั้นก็สามารถคือวินิจฉัยถึงสิ่งที่บริสุทธิ์ได้ 그러니까 우리가 신령한 것을 구분하지 못하는 이유는 신령하지 못하기 때문에 그렇다는 거예요. เพราะเราไม่เป็นคนบริสุทธิ์ก็เลยไม่สามารถวินิจฉัยสิ่งที่บริสุทธิ์ได้ 그러니까 신령하지 못한 사람은요. 신령한 것을 보면 미련한 것처럼 보인다는 거예요. คนที่ไม่เป็นคนบริสุทธิ์นั้นก็มองเห็นคือสิ่งที่บริสุทธิ์นั้นก็เป็นเรื่องโง่เฉย 우리가 1강에서 들었지 않습니까? 선악과를 따먹고 난 다음에 봐야 될 걸 못 보게 된 거예요. ๆหมายถึงว่าบทที่หนึ่งก็มนุษย์หลังจากมนุษย์คู่แรกก็ได้ฝนแล้วก็ผลแห่งความดีและความชั่วกินแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มองเห็นสิ่งที่เราควรจะเห็นนะครับ 그런데 지금은 봐야 될 걸 못 보고 보지 말아야 될 것을 보고 있다는 ตรง 거예요. ข้ามกับคนนั้นก็มองเห็นถึงสิ่ง
보지 말아야 될 보지 말아야 될 걸 보고 있다. คนนั้นก็ตรงข้ามกันก็คนนั้นก็มองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ควรจะมองเห็นนั่น 이 말은 무슨 말이냐면 นั่นหมายความว่า 봐야 될 게 있다는 거예요. ก็มีสิ่งที่เราควรจะมองเห็น 그래서 우리가 영안이 열렸다라는 얘기가 있지 않습니까? ก็หมายถึงว่าตาไฟจิตวิญญาณก็เปิดออก 영안이 열렸다는 것은 이제 신령한 것을 보게 됐다는 거예요. เขาก็สามารถมองเห็นถึงสิ่งที่บริสุทธิ์ได้ 그러니까 이 신령한 것을 볼 수 있는 눈이 생기면 그 사람은 영적으로 능력이 나타나기 เราควร 시작합니다. จะมีตาไฟจิตวิญญาณก็เปิดออกแล้วก็เราก็มองเห็นถึงสิ่งที่บริสุทธิ์ก็อันนี้ก็เป็นสุขนะครับ 예, 그 참고도서. 예. หนังสือ 참고도서 책의 이름은 헨리 나우엔과 영성. 그 내용은 당신이 나에게 영적으로 산다는 것이 무엇인가 직선적으로 묻는다면 나는 중심에서 예수님과 더불어 사는 것이라고 대답하겠다. 본 참고 서적에서 말하고자 하는 것은 우리는 나의 이성과 경험의 세상에 가치관으로 살아가고 있다. 이런 세상적인 방법으론 영적인 삶을 살아갈 수 없다. 중심에 예수님과 더불어 살아야 된다. 그것이 영적으로 산다는 것이다. 즉 우리 성도의 길은 이성에서 영성으로 갈 때 진정한 영적인 세계가 열려지고 육적, 혼적, 영적인 세계가 열리고 치유되고 성장되게 된다. 예. ภาษาไทยครับ เฮนรีนาอูเวนและจิตวิญญาณ คุณถามฉันว่าการดำเนินชีวิตด้วยจิตวิญญาณคืออะไร ฉันจะตอบว่าการอยู่กับพระคริสต์การอยู่กับพระเยซูที่ศูนย์กลางของจิตใจ สิ่งที่หนังสืออ้างอิงฉบับนี้กล่าวถึง เราดำเนินชีวิตตามหลักเหตุผล ประสบการณ์และค่านิยมต่างๆของโลก คุณไม่สามารถดำเนินชีวิตทางจิตวิญญาณ ด้วยวิธีการของโลกแบบนี้ เราควรดำเนินชีวิตกับพระเยซูคำสอน พระวจนะ โดยให้พระองค์เป็นศูนย์กลาง นั่นคือการดำเนินชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณ อานีครับสามบันทัด กล่าวอีกนายหนึ่ง วิธีแห่งธรรมิกชนนั้นเดินทางจากหลักเหตุผลไปสู่จิตวิญญาณ เมื่อเราดำเนินชีวิตแบบนี้ โลกแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริงจะเปิดกว้างด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณจะเปิดกว้าง ได้รับการรักษาและเติบโตด้วย 영적으로 산다. 그게 무슨 말이냐면 การดำเนินชีวิตไฟจิตวิญญาณหมายความว่า 예수님을 중심으로 사는 게 หมาย 영적이라는 ถึง 거예요. การดำเนินชีวิตโดยให้พระองค์เป็นศูนย์กลาง 그 예수님을 중심으로 산다는 게 뭐냐면은 คือให้พระองค์เป็นศูนย์กลางหมายความว่า 예수님의 가르침 갖고 산다는 거예요. เราก็ดำเนินด้วยคำสอนของพระองค์ 그러니까 예수님의 가르침으로 사는 게 영적이라는 거예요. หมายถึงว่าการดำเนินชีวิตไฟจิตวิญญาณนั้นดำเนินชีวิตด้วยพระวจนะของพระองค์ 예수님의 그 가르침으로 살다 보니까 보지 못할 걸 보게 되더라는 เมื่อ 거예요. เราดำเนินชีวิตด้วยคำสอนของพระองค์ก็เรามองเห็นถึงสิ่งที่อัศจรรย์ได้ 영적인 세계가 열려지더라는 คุณ 거예요. นั้นก็หมายถึงว่าก็โลกไฟจิตวิญญาณก็เปิดออกกว้างขวาง 제가 이 지방 모임도 잘 안 나가다 อา 보니까요. จารย์ก็ไม่ได้ประชุมกับก็เพื่อนผู้รับใช้ 한 번은 지방 우리 교육자 모임에 갔더니 วันหนึ่งก็ไปร่วมประชุมกับผู้รับใช้ 저한테 뭐라고 그러냐면 여행을 가기로 했었거든요. ตอนนั้นก็พวกก็อาจารย์ต่างๆก็ไปเที่ยวกัน 우리 지방 목사님 저보고 여행사에서 나왔냐고 อาจารย์ก็ 그러더라고요. มาจากก็บริษัททัวร์อะไร 얼마나 지방 목사님하고도 어울리지를 못하니까 이제 만나질 안 하니까 ไม่ 예. ได้ไม่ค่อยพบกับเพื่อนผู้รับใช้ 제가 그 정도로 집중합니다. อาจารย์ก็หมายถึงว่าจดจ่อกับพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น 이번에 우리 이제 지방 목사님 한 분을 만났습니다. วันหนึ่งก็ได้พบผู้รับใช้คนหนึ่งในเทพบริเวณนั้น 이번에 감리사 그 지방의 최고 위에 이제 지도자인 감리사 나가지 않냐고 내가 물어봤습니다. 목사님이 나갈 거냐 아니 그 후배 보고 후배 목사. อาจารย์ถามกับคนนั้นว่าจะสมัครเป็นประธานของกลุ่มผู้รับใช้ไหม 그랬더니 그 후배 목사가 저한테 그러더라고. 나도 목사님을 닮아서 감리사 그런 거에 신경 쓰지 อา 않는다고. จารย์ก็ตอบผมว่าผมก็เรียนแบบชีวิตของอาจารย์แหละผมไม่สมัครเลย 아무것도 관심을 안 หมาย 갖습니다. ถึงว่าไม่สนใจเรื่องต่างๆอื่น 오직 하나님 예수님 말씀에만 ๆสนใจ 집중합니다.
แต่จุดเจอกับพระเยซูหรือพระคำของพระองค์เท่านั้น 그러니까 하나님이 열어가시는 거예요. แล้วก็พระองค์ก็เปิดหนทางให้แก่เรา 왜 영적이지 못하냐면 ทำไมเราดำเนินชีวิตแบบก็ชีวิตไฟวิญญาณได้ 예수님의 가르침에 집중을 못하니까 영적인 삶을 못 사는 เพราะว่า 거예요. เราไม่ได้จดจ่อกับคำสอนของพระองค์ 여러분들은 예수님의 가르침에 집중하시기 ขอให้ 바랍니다. พี่น้องทุกท่านก็จดจ่อกับคำสอนของพระองค์เถิดอาเมน 아멘. 예. 두 번째 참고도서 책의 이름은 손에 잡히는 넬슨 성경 개관. 내용은 두 아담의 비교입니다. 요한일서 2장 16절에 육신의 정욕, 안목의 정욕, 이생의 자랑, 또 창세기 3장 6절 첫 번째 아담은 육신의 정욕은 나무를 본즉 먹음직도 하고 안목의 정욕은 보암직도 하고 이생의 자랑은 지혜롭게 할 만큼 탐스럽기도 한 나무. 또 누가복음 4장 1절에서 13절에 두 번째인 아담 예수님은 육신의 정욕은 이 돌들에게 명하여 떡덩이가 되게 하라. 안목의 정욕은 마귀가 천하 만국을 보이며 절하라. 이생의 자랑은 예루살렘 성전에서 뛰어내리라. 즉 첫 아담의 육신의 정욕과 안목의 정욕, 이생의 자랑으로 온 선악과의 죄를 후 아담인 예수님을 통해서 회복시키신 내용입니다. 이 책에서도 보여주듯이 아담 하와의 잘못으로 온 저주를 예수님께서 오셔서 회복시키심을 볼 수 있다. 예. เอ๋คือภาษาไทยครับ การปรับปรุงคัมภีร์ไบเบิลของเนลสันในมือ การเปรียบเทียบอาดัมทั้งสอง1 ยอห์นบทที่2ข้อ16 ตัณหาของเนื้อหนัง ตัณหาของตา ความทะนงของลาภยศ ปฐมกาลบทที่3ข้อ6อาดัมที่1อาดัมอยู่ที่สวนเอเดน ต้นไม้นั้นน่าดูต้นไม้นั้นดีน่ากินน่าดู ทั้งเป็นต้นไม้น่าปรารถนาที่ทำให้เกิดปัญญา ลูกาบทที่4ข้อ1ถึง13อาดัมที่2พระเยซู มารจึงพูดกับพระองค์ว่าจงสั่งก้อนหินนี้ให้กลายเป็นขนมปัง มารจึงนำพระองค์ขึ้นไปบนที่สูงสำแดงราชอาณาจักรต่างๆ ทั่วพิภพให้พระองค์ มารบอกว่า ถ้าท่านกราบนมัสการเราทุกๆสิ่งจะเป็นของท่าน แล้วมารจึงนำพระองค์ไป และให้พระองค์ประทับอยู่ที่ยอดหลังคาพระวิหารเราพูดว่าจงกระจงลงไปจากที่นี่ อ่านต่อครับ 그 민수 조금만 더 예, 조금만 더. 네. 3บรรทัดครับ หลังจากอาดัมที่1ได้ทำบาปโดยตัณหาของเนื้อหนัง และตัณหาของตา และความทะนงของลาภยศแล้ว อาดัมที่2คือพระเยซูคริสต์เสด็จมาทำให้เรากลับสู่สภาพเดิม อาเมนครับ 그 민수기 보면요. 그 시내산 밑에서 그 이 12지파가 법궤를 중심으로 이렇게 하나가 되는 얘기가 나옵니다. ก็ตามพระธรรมกันดารวิธีก็12เผ่าประชุมกันก็เป็นให้โฮฮิบเป็นศูนย์กลางนะครับ 아브라함에게 축복을 약속하고 공식적으로 그 축복을 빌어주는 이 얘기가 민수기의 그 부분에서 ห 나옵니다. มายถึงว่าพระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมว่าจะอวยพรเจ้า แล้วก็อันนี้เป็นสำเร็จคือการประกาศเป็นพระพรนั้นก็ในพระธรรมกันดารวิธีนั้นนะครับ 제가 구약을 다 강해를 다 끝냈습니다. อาจารย์เคยสอนตั้งแต่ปฐมกาลถึงมาราคีนะครับ 어느 곳에도 축복을 공식적으로 얘기하는 데가 없습니다. ก็หมายถึงว่าไม่ได้พูดถึงพระพรโดยทางการก็ไม่โดยทางการไม่ค่อยมี 근데 민수기에 딱 나옵니다. นอกจากก็กันดารวิธีบทที่6 근데 그 12지파가 법궤를 중심으로 지인을 딱 형성을 해서 หมายถึงว่า 만들어집니다. 12เผ่านั้นก็ยืนเป็นแถวๆแล้วก็ให้โฮฮิบนั้นก็อยู่ศูนย์กลางแล้วก็3เผ่า3ชนชาติเผ่า3เผ่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ 그때 모세에게 축복을 빌어주라고 하는데 이 아론을 통해서 축복을 빌어주라고 แล้ว 합니다. ก็พระเจ้าทรงสั่งให้โมเสสก็บอกกับอาโรนว่าอาโรนเอ๋ยจงอวยพรชนชาติอิสราเอลเอ๋ย 그 축복이 샬롬입니다. นั่นคือการคำอวยพรนั้นคือชาโลมนะครับ 근데 그때 이 샬롬의 축복을 빌어줄 때 윤리 도덕적으로 하나 돼서 축복 주는 게 아닙니다. ชาโลมนั้นไม่ได้หมายถึงอะไรมนุษย์ทำอะไรต่างๆจริยธรรมอะไรอย่างนี้นะครับ 지금도 우리 교회들이 성도들이 윤리 도덕적으로 하나 돼서 축복받는 게 ห 아닙니다. มายถึงว่าคริสตจักรนั้นรับพระพรได้ยังไงไม่ใช่เพราะจริยธรรมครับ 우리는 절대로 윤리 도덕적으로
축복받을 수 있는 조건을 만들 수가 없습니다. ถ้าก็เราก็ไม่สามารถได้รับพระพรก็โดยผ่านทางจริยธรรม 그런데 어떻게 해서 축복을 받았나 하고 문헌을 봤더니 ก็เราได้รับพระพรได้ยังไงครับ 법계를 중심으로 하나 됐기 때문에 หมายถึงว่าเราให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้หอยเป็นศูนย์กลางพวกเราต้นนั้นรับพระพรครับ 그래서 축복을 준 겁니다. ในต้นนั้นเราสามารถได้รับพระพร 중간에 말씀이 있었다는 หมายถึงว่าให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางชีวิตของเราอาเมน 아멘. อาเมน 그러니까 지금도 우리가 뭐냐면 육성을 죽인다는 것은 หมายถึงว่าการทำลายการงานไฟเนื้อหนังหมายความว่า 육성을 죽여도 죽지 않습니다. คือเราพยายามที่จะฆ่าการงานไฟเนื้อหนังก็ตายไม่ง่าย 그런데 내 중심에 말씀을 딱 두니까 แต่เมื่อเราให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางชีวิตของเรานั้น 육성이 죽어가더라는 거예요. ก็การงานไฟเนื้อหนังก็ค่อยๆตายไปครับ 아멘. อาเมน 그러니까 예수님도 그 이 첫 아담이 저주를 받았지 않습니까? หมายถึงอาดัมที่แรกก็ได้ทำบาปแล้วก็ได้รับคำสาปแช่งนะครับ 근데 후 아담인 예수님께서 그 저주를 물리친단 แล้ 말이에요. วก็อาดัมที่สองคือพระเยซูนั้นก็ลบล้างคือคำสาปแช่ง 그러니까 첫 아담은 자기를 위해서 선악과를 따먹었죠. อาดัมที่หนึ่งคืออาดัมคนคู่แรกนั้นก็เก็บผลแล้วก็กินผลเพื่อตนเอง 그러나 예수님은 자기를 위해서 떡을 만들지 않습니다. พระองค์ก็ไม่ได้ทำขนมปังเพื่อตนเอง 그래서 마귀가 40일 금식 후에 예수님을 위해서 떡을 만들라고 할 때 그 떡을 마- 만들지 않습니다. มารก็ทดลองว่าให้พระองค์ก็ทำขนมปังกินซะอย่างนี้แต่พระองค์ไม่ยอม 왜냐하면 말씀을 우리 삶에 두려면 나를 위한 삶을 끝내야 됩니다. หมายถึงว่าให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของเรานั้นเราไม่ควรเห็นแก่ตัว 예수님의 생애를 세 가지로 나눕니다. 세 단계로. ชีวิตของพระเยซูแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับสามช่วง 1단계는 사생애입니다. ซาเซก 사생애. 뭐죠? 사적인 개인적인 생애. 예. 어려운 말이 예, 한국말 죄송합니다. หมายถึงช่วงที่หนึ่งเป็นก็พระเยซูก็ดำเนินชีวิตเพื่อครอบครัวเพื่อตนเองครับ 두 번째 생애는 공적인 생이라 해서 공생애라고 ช่วง 그럽니다. ที่สองก็พระเยซูก็เหมันปรนนิบัติหรือรับใช้หรือทำพันธกิจของพระองค์ 그 30세부터가 공생애입니다. ตั้งแต่อายุ30 พรรษา 근데 그 공생애가 만들어지려니까 말했습니다. 만들어지려니까 자기를 위해서 떡을 만들면 안 됩니다. หมายถึงว่าจะเริ่มทำพันธกิจของพระองค์นั้นพระองค์ไม่ควรทำขนมปังเพื่อตนเองครับ 마귀는 그걸 잘 알고 있었어요. มารก็รู้ดีเหมือนกันนะครับ 그래서 자기를 위해서 떡을 만들라고 มาร 했어요. ก็ทดลองพระองค์ว่าทำขนมปังกินซะอย่างนี้นะครับ 우리가 말씀을 중심으로 살려면요. 우리가 나를 위해서 떡을 만들면 안 됩니다. ถ้าเราจดจ่อกับพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ควรทำขนมปังเพื่อตนเองครับ 할렐루야. อาเมน 그 시험을 넘어간 사람은 부활 생애가 열립니다. เราควรจะผ่านการทดลองเรื่องนี้แล้วก็ผู้เสียง 네, 부활 생애. แล้วก็คนนั้นก็เหมือนกันฟื้นกันก็คืนเหมือนเป็นขึ้นจากความตายเหมือนกันนะ 근데 이 부활 생애가 다른 말로는 영화로운 생애라고도 합니다. ชีวิตนั้นก็มันเหมือนเป็นคนที่เป็นขึ้นมาจากความตายอันนั้นคือมันคนที่มันมีความสังหารสี 왜냐? ทำไมครับ 자기를 위해서 떡을 만들지 เพราะ 않았어요. ว่าคนนั้นไม่ได้ทำขนมปังเพื่อตนเอง 할렐루야. อาเมน 그래서 우리는 이 말씀 갖고 산다는 것이 육의 속성을 죽일 수 있는 방법인데 การดำเนินชีวิตด้วยพระวจนะของพระเจ้านั่นวิธีที่จะทำลายการงานไฟเนื้อหนัง 나를 어떻게 하면 이 말씀 갖고 살 수 있게 되냐면 나를 공적인 사람이 되게 만들어야 됩니다. ถ้าเราดำเนินชีวิตไฟจิตวิญญาณนั้นก็หมายถึงว่าเราควรจะดำเนินชีวิตเพื่อเป็นประโยชน์ของคนอื่นหรือทำพันธกิจของพระองค์ 제가 은퇴 준비를 했다라는 얘기는 อา 무슨 จารย์ก็เตรียม 말이냐면 ตัวที่จะเกษียณงาน 내가 은퇴를 해서 개인적인 생애를 만들지 말아야겠다는 걸 깨달았어요. หมายถึงหลังจากเกษียณงานแล้วผมอาจารย์ก็อยากจะทำพันธกิจของพระองค์เป็นเหมือนกับพระเยซู 저는 은퇴해도 공적인 사람이 되게끔만 하면 ถ้าผมก็เกษียณงานแล้วก็ผมก็ทำพันธกิจเพื่อพระองค์และเพื่อเป็นประโยชน์ของคนอื่น
죽을 때까지 나는 하나님이 인도하신다는 걸 깨달았어요. ก็เชื่อแล้วก็มั่นใจว่าพระองค์จะทรงนำชีวิตของผมจนตายนะครับ 우리 한번 다 따라서 합시다. 손 들고. 이거 어려운데 부담 나니까 나의 생은 다 끝까지 하세요. 나의 생은 끝까지 공적이다. 이게 어려워 이게. 자, 나의 삶은 나의 삶. ชีวิตของฉันอยู่เพื่อทำพันธกิจของพระองค์จนตาย 한 번 더, 한 번 더. 잊어버렸어요. 나의 삶은 끝까지 공적이다. ฉันมีชีวิตเพื่อทำพันธกิจของพระองค์จนตายอาเมน 그러면 우린 노후 준비 끝나는 거예요. นั่นคือเตรียมตัวก็พร้อมแล้วที่ก็หลังจากเกษียณงานนะครับ 아멘. อาเมน 예. 그렇기 때문에 하나님은 우리의 영의 나로 자라게 하는 것이 하나님의 관심 사항이며 모든 관계나 환경은 영의 나를 위한 훈련장이다. 그렇다면 영의 나의 속성은 어떤 것인가? 영의 나라는 하나님의 속성을 가지고 있기에 이기적이며 세상적인 하나님의 속성에 반하는 속성을 가지고 다가오면 반드시 문제가 발생한다. 그건 스스로 알 수 있다. 내가 열심히 신앙생활했는데 현재 내 모습 속에서 문제가 발생했다면 자신의 신앙을 점검해 봐야 한다. 하나님의 영의 나라는 화평이며 평화며 사랑이며 감사며 온유함이며 행복이며 겸손이다. 지금 이 세계에서 벗어나 고통의 세계에 있다면 그건 지금 영의 나로 가는 길에 문제가 있기 때문이다. 그렇기 때문에 하나님의 영적 세계는 철저한 하나님의 말씀으로 이루어졌기에 말씀에서 벗어난 신앙의 길을 가는 사람에겐 한 점의 그름도 없이 고통이 찾아오게 되어 있다. 그래서 우리는 이기심과 세상적인 죄를 버리고 하나님의 말씀에 순종하며 살아야 된다. 내가 그리스도의 장성한 분량에 이르기까지 자라도록 하기 위해 하나님은 나로 하여금 이런 일 저런 일도 겪게 하신다. 하나님이 하시는 일에는 의미 없는 것이 없다. 하나님은 별하별 사람을 붙이시거나 각종 사건이나 사고 혹은 환경들을 동원해 나를 훈련시키는 의도는 나의 영을 성장시키기 위함이다. 이것을 눈치챈다면 모든 발생하는 재반 일에 대해서 하등의 원망이나 불평할 일이 없어진다. 그래서 일이 꼬일 때는 하나님과의 관계, 영적 세계를 점검해야 된다. 예. อ่านได้ไหมครับ ดังที่หนังสือเล่มนี้แสดงให้เห็นว่าพระเยซูเสด็จมาเพื่อลบล้างคำสาปแช่งที่มาจากความผิดของอาดัมที่หนึ่งดังนั้นจึงเป็นความสนใจของพระเจ้าที่จะทำให้เราเติบโตเป็นตัวฉันในฝ่ายจิตวิญญาณและความสัมพันธ์และสภาพแวดล้อมทั้งหมดเป็นสถานที่ฝึกสำหรับตัวฉันในฝ่ายจิตวิญญาณถ้าอย่างนั้นคุณสมบัติของตัวฉันในฝ่ายจิตวิญญาณคืออะไร อ่านต่อครับ อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนั้นมีคุณลักษณะของพระเจ้าดังนั้นเมื่อคุณเข้ามาพร้อมกับคุณลักษณะที่ขัดกับคุณลักษณะของพระเจ้าปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเช่นความเห็นแก่ตัวและความโลภของโลกต่างๆหากฉันตั้งใจใช้ชีวิตในความเชื่อแต่มีปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเองในปัจจุบันฉันต้องตรวจสอบความเชื่อของตนอีกครั้งอาณาจักรแห่งพระวิญญาณของพระเจ้าคือสันติภาพความรักการขอบพระคุณความสุภาพอ่อนโยนความสุขความถ่อมตัวถ้าคุณอยากออกจากอาณาจักรนี้แล้วไปอยู่ในอาณาจักรแห่งความทุกข์นั่นแสดงว่ามีปัญหาในการเดินทางไปสู่ตัวฉันในฝ่ายจิตวิญญาณเหตุฉะนั้นโลกแห่งจิตวิญญาณของพระเจ้าจึงเกิดขึ้นโดยพระวจนะของพระเจ้าอันเด็ดขาดและสำหรับผู้ที่ดำเนินในทางแห่งความเชื่อที่หลุดจากพระวจนะนั้นความทุกข์ยากก็มาถึงโดยอัตโนมัติดังนั้นเราต้องละทิ้งความเห็นแก่ตัวและบาปของโลกและดำเนินชีวิตโดยเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าได้ทรงทำให้ข้าพเจ้าประสบเรื่องนี้เพื่อข้าพเจ้าจะได้เติบโตเต็มถึงขนาดความบริบูรณ์ของพระคริสต์ไม่มีอะไรร้ายความหมายในสิ่งที่พระเจ้าทำ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ
그러니까 우리가 살다 보면 이렇게 어려운 문제들이 생겨요. ก็การดำเนินชีวิตก็เรามักจะพบปัญหาหรือความยากลำบาก 근데 우리는 그 문제를 풀려고 하면 안 돼요. เราไม่ควรก็ตั้งใจที่จะแก้ปัญหานี้ 이제 24강의 뒤에 부분은 보다 보면 이제 그런 얘기가 나오는데 ก็บทสุดท้ายก็มีคำสอน 환란 날에 환란에 머물지 말고 벗어나라는 거예요. ถ้าเรา 나오라는 거예요. ถ้าเราพบหรือพบกับวิกฤตต่างๆก็เราไม่ต้องก็ตั้งใจก็พ้นจากวิกฤตนั้น 우리가 환란에서 이렇게 벗어나오기만 하면은 하나님이 말씀의 씨를 그때 보내줄 수 있다는 거예요. เมื่อเราก็ออกจากก็วิกฤตนั้นก็พระเจ้าก็เหมือนฟังเมล็ดพระวจนะของพระเจ้าในจิตใจของเรา 그러니까 환란에 머물지 말고 벗어나기만 하면 말씀을 씨를 보내주시기 เก็บ 때문에 พูดอีกทีหนึ่งนะครับเราไม่ควรก็อยู่ในความวิกฤตต่าง 신기하게 문제를 풀 수 있는 말씀이 우리에게 주어진다. ๆใครๆก็เราไม่ควรอยู่ในกลางปัญหาต่างๆเราต้องพ้นจากปัญหาก่อน 이 말씀이 왜 중요하냐면요. แล้วก็พระองค์ก็ประทานพระวจนะแก่เรา 이 말씀이 있으면요. 나의 삶의 현장을 해석할 수가 있다는 거예요. ถ้าเรามีพระวจนะของพระเจ้านั้นก็เราก็เหมือนมองสถานการณ์ต่างๆก็เราก็สามารถตีความหมายได้ 그 해석해 줬을 때 그대로만 하면 문제가 풀립니다. เราก็ตีความหมายแล้วก็ปฏิบัติตามก็พระวจนะนั้นก็แก้ปัญหาง่าย 그러니까 우리가 문제가 발생했을 때 고통이 생긴단 ๆ 말이에요. เมื่อเราพบปัญหาต่างๆก็มีความทุกข์ใจจริง 그러면 오히려 문제에서 벗어나서 ๆตอนนั้นก็เหมือนอยากจะถอยหลังแล้วก็ห่างจากปัญหานั้น 우리는 하나님과의 관계를 회복하라는 거예요. แล้วก็ตอนนั้นเราควรจะพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าอันนี้สำคัญ 그래서 하나님과의 관계를 집중을 하면 เราจดจ่อกับความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเรา 진짜 신기하게요. 하나님이 말씀도 주고요. แล้วก็ตอนนั้นก็พระเจ้าตรัสกับเรา 말씀을 줄 때는 말씀만 주는 게 아니에요. แล้วก็พระองค์ก็ตรัสกับเรา 생각지도 못한 데서 문제가 풀려갑니다. แล้วก็พระองค์ก็เหมือนแก้ปัญหาอันนี้แบบง่ายอย่างง่าย 우리가 선악과를 따먹었기 때문에 저주가 와서 ก็เมื่อเราอาดัมเอวาก็กินผลแห่งความดีและความชั่วแล้วก็มีได้รับผล 우리가 무슨 일을 할 때 우리가 스스로 노력을 해야 되는 저주에 있기 때문에 หมาย 그렇지. ถึงคำสาปเช็คคำสาปนั้นคือหนึ่งอย่างคือเราต้องพยายามทำงาน 사실 우리가 하나님과의 관계만 집중해서 그 환란에서 벗어나 있기만 하면요. 하나님이 다 역사하십니다. ถ้าเราก็มันจดจ่อแล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้านั้นก็พระเจ้าทรงแก้ปัญหาให้เรา 제가 중국에 집회 들어갈 때 그 공안들이 무서워서 저는 마음껏 그와 상관없이 전할 수 있게 해달라고 했지 อาจาร 않습니까? ย์ก็อธิษฐานตั้ง3 ปีแล้วก็ค่อยเข้าไปประเทศจีน 3년을 기다렸다 이제. ตั้ง3 ปีก็เพื่อมีเสรีภาพที่จะประกาศเข้าประเสริฐในประเทศจีน 우리 그 감리교 목사님 부흥회를 한번 갔었습니다. 제가. 거기도 중국인가요? 아니 거기는 한국에. 또 한국으로 왔어요. 한국에 있는 그 우리 후배 목사님 그 부흥회를 갔었습니다. อาจารย์เคยไปก็ประชุมฟื้นฟูในเกาหลีนะคะ 집회 끝나고 이제 점심을 먹고 커피를 마실 때였습니다. ท่านเข้าด้วยกันกับผู้รับใช้คนนั้น 그 목사님 친구 목사님들이 같이 커피 마시자고 ก็ 온다고. เพื่อนของอาจารย์ก็ทานข้าวแล้วก็ดื่มกาแฟด้วยกัน 근데 거기 온 3명의 후배 목사님들 중에 한 분이 중국에서 사역을 하신다고 ห 했습니다. นึ่งใน3 คนก็คนหนึ่งก็เคยทำงานก็รับใช้ที่ประเทศจีนแล้ว 그 목사님이 중국 충원문교회 소속 목사라고 자기를 소개했습니다. ท่านเป็นศิษยาภิบาลคนหนึ่งในคริสตจักรชุ่งมุนน 충원문교회. ชุ่งอนมุนคริสตจักรใหญ่โตที่จีนเนาะ 그래서 어떻게 한국 목사가 중국의 교회에 소속되냐고 물어봤습니다. อาจารย์ก็ถามว่าท่านเป็นคนเกาหลีแต่สามารถเป็นศิษยาภิบาลของคนหนึ่งในคริสตจักรชุ่งอนมุนได้ยังไง 예, 뭐 사연은 길기 때문에 하여간 거기 소속이 되어 ก็ 있었습니다. เรื่องสรุปว่าเป็นศิษยาภิบาลคนหนึ่งในคริสตจักรนั้น 근데 그 후배 목사님이 뭐라고 그러냐면 중국 전체를 이끌 지도자를 찾고 있다고 그랬어요. ก็ข้าพเจ้าก็กำลังแสวงหาผู้นำที่ยิ่งใหญ่ก็นำชนชาติประเทศจีนนะครับ 그 지도자가 장아무개 목사님인데
ท่านก็เป็นอาจารย์คนนั้นเป็นนามสกุลคืออาจารย์จัง 중국 전체의 조직을 갖고 있는 조선족 목사였습니다. อาจารย์จังเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในประเทศจีนแล้วก็ท่านก็มีอะไรโครงต่างๆนะครับเป็นหัวหน้าแล้วก็รองหัวหน้าอะไรต่างๆนะครับ 그래서 제가 딱 그 얘기를 듣는데 누가 가야 될 자리라는 걸 깨달았을까요? ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าใครควรจะไปตัวเอง 저기는 내가 가야 될 때다. ผมก็ควรจะไปที่นั่น 그래서 제가 제 말씀 CD를 그 후배 목사님한테 드렸습니다. 그 장 목사님한테 갖다 드리라고. อาจารย์ก็ให้คือซีดีอัดคือพระคำสอนของอาจารย์ก็ฝากให้กับคนนั้นให้อาจารย์คนนั้นก็ให้กับอาจารย์จังคือผู้รับใช้ผู้ยิ่งใหญ่ 세 달 후에 연락이 왔습니다. หลังจากที่ผ่านมาก็3 เดือนแล้ว 목사님 중국에 오세요. อาจารย์ก็เชิญอาจารย์ก็มาสอนที่ประเทศจีนหน่อย 그때부터 지금까지 ตั้งแต่นั้นก็จนถึงปัจจุบัน 중국 전체에서 이 소속된 목사님들이 제 말씀을 듣고 있습니다. อาจารย์ก็สอนแล้วก็หลายก็อาจารย์ที่มาจากหลายจังหวัดในประเทศจีนก็รับฟังคำสอนของอาจารย์ 이분들이 말씀을 공부하고 24강을 번역을 해서 중국 전체를 다니면서 부흥회를 하는데 이 한족들 대상으로 집회를 하고 있습니다. อาจารย์ก็หลายคนก็ใช้หนังสือบทเรียนก็เป็นภาษาจีนนะครับแล้วก็เอาไปสอนและเทศนากับก็ทั่วประเทศของจีน 우리가 하나님 말씀대로 순종만 하면 ถ้าเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า 고통도 없어질 뿐 아니라 เราสามารถพ้นจากความทุกข์ใจของเรา 우리가 하는 게 아닙니다. ก็อันนี้ไม่ใช่เราทำเอง 수많은 동역자가 생깁니다. เหมือนพระเจ้าทรงนำผู้ร่วมงานให้แก่เรา 매일 새벽마다 위챗으로 그 장 목사님 사모님에게 제가 카톡 여기 위챗으로 말씀을 보내드립니다. อาจารย์ก็ส่งคำสอนก็ทางอินเทอร์เน็ตก็ให้กับคืออาจารย์ วิเชษ จีนนะครับ วิเชษ วิเชษ 그러면 그 사모님이 그 전국에 있는 조선족 목사님들에게 그 말씀을 보내줍니다. อาจารย์คนนั้นก็แจกใจายให้กับผู้รับใช้ต่างๆในประเทศจีน 나는 도대체 지금 몇 명이 이 우리나라에서도 듣지 전 세계로 듣지 중국서 듣지 도대체 몇 명이 듣고 있는지를 모릅니다. 지금. ฉันก็ไม่สามารถนับจำนวนกี่คนกำลังรับฟังพระวจนะของพระเจ้า 이렇게 열리는 게 하나님이 하시는 겁니다. หมายถึงวิธีของพระเจ้านั้นก็เปิดให้กว้างๆนะครับ 저는 여러분들에게 이 말씀을 드려서 여러분들도 그렇게 열릴 줄 믿습니다. ขอให้ก็ผู้รับใช้ทุกท่านก็การรับใช้ของพี่น้องทุกท่านก็เหมือนพระเจ้าทรงเปิดหนทางให้กว้างขวางสำหรับ 자 การ 오른손을 รับใช้ของพี่น้องนะครับ 드시고 อาเมนยกมือนะครับ 열린다 열린다. 여기서 약간 예. 뻘래요 나도 열린다. ก็เปิดสำหรับเราด้วยอาเมน 가자. ไปด้วยกันอาเมน 우리 이거 좀 맞춰가지고 한번 목사님 합쳐서 딱 เริ่มเร็วครับ 목사님이 하셔요. 내가 하면 안 되니까. 처음에 어떻게 했죠? 예, 가자. 가자만 보고만. 예. โอเคให้เราไปด้วยกันอาเมนเพื่อพระองค์ 하나님께 영광의 박수 อาเมน 드리겠습니다. พระมุทวายเกียรตินะครับ 첫째, 우리가 대인 관계에서 버릴 것이 무엇인지를 살펴보자. 첫째, 미움 버리기. 미움은 영의 성장을 방해한다. 마음속에 오랜 기간 동안 품고 있는 미움은 살인 동기를 제공한다. 미움의 감정은 어떻게 나타나는가? 상대방을 쌀쌀하게 대하는 것이다. 상대방에 대해서 공격적이며 비판적인 말을 한다. 상대방이 잘못했을 때 용서가 안 된다. 상대방으로부터 쉽게 고개를 돌려버린다. 상대방에게 관심을 보여주지 않는다. 상대방에 대해서 말하거나 생각하는 것도 싫어진다. 모든 것을 이해하는 것은 모든 것을 용서하는 것이다. 이해하면 용서하게 되고 안 미워하게 된다. 이해하는 폭이 넓어지는 만큼 용서의 폭도 넓어진다. 이해란 상대방의 입장에서 내가 서보는 것이다. 예. ก็ประการที่หนึ่งนะครับลองมาดูกันว่าเราจะทิ้งอะไรกุกี ลองมาดูกันว่าเราจะทิ้งอะไรในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลละทิ้งความเกลียดชังความเกลียดชังขัดขวางการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณ
การความเกลียดที่อยู่ในใจมาเป็นเวลานานทำให้เกิดแรงจูงใจในการฆาตกรรม ความเกลียดความรู้สึกเกลียดชังปรากฏอย่างไร คือการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไม่มีความอุ่นใจ โตกับอันโต พูดอย่างรุนแรงและวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายตรงข้าม ให้อภัยไม่ได้เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำผิด หันหน้าหนีฝ่ายตรงข้ามอย่างง่ายดาย ไม่แสดงความสนใจต่อฝ่ายตรงข้าม เกลียดที่จะพูดหรือคิดเกี่ยวกับคนนั้น การเข้าใจทุกสิ่งคือการอภัยทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจแล้วให้อภัยไม่เกลียดแล้ว ยิ่งมีความเข้าใจมากขึ้นเท่าไหร่ ความกว้างของการให้อภัยก็ยิ่งกว้างขึ้นเท่านั้น โอเคครับ 그러니까 이 미움을 우리가 대인 관계에서 버릴 것이 뭐냐면 미움을 버려야 ครับ 된다. เราควรจะละทิ้งอะไรในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนั้น เราควรจะละทิ้งความเกลียดชัง 우리가 어떤 일이 있어 미움이 생기면 우리는 이 관계가 깨져버려요. ถ้าเกิดความเกลียดชังเกิดขึ้นในใจนั้นคือทำลายความสัมพันธ์ของเรา 왜냐하면 이 미움이 육의 속성이기 때문에. เพราะว่าความเกลียดชังนั้นความเกลียดชังนั้นเป็นอยู่ในการงานไฟเนื้อหนัง 예, 두 번째. 경쟁심 버리기. 세상 삶의 방식을 따라 살고 있는 한 예수님 닮기는 곤란하다. 자기 연민, 낙심, 자학은 경쟁심에서 나온다. 하나님의 범주를 인정하고 자기 분수를 알고 살라. 이것이 하나님의 주권을 인정하는 일이다. 육의 나를 비교하지 말고 영의 나의 모습과 비교하라. 육신적인 비교는 도토리 키 재는 것과 다를 바가 없다. 하늘에 속한 영의 나를 비교하면 거룩한 욕구가 생긴다. 내가 성화된 만큼 범사에 자유로워진다. 경쟁심은 육으로 살고 있다는 증거이다. 비교하는 전문가가 되지 말고 자기 앞에 주어진 삶을 주시하라. 인간적인 수준보다 더 낮은 동물적 수준에서 살지 말고 남이 나보다 나으면 그대로 인정해줘라. 영안이 열려서 타인의 영을 만지게 되면 경쟁심 같은 것은 자취를 감추게 된다. 예. ครับข้อสองค ละ รับ ทิ้งการแก่งแย่งชิงดีตราบเท่าที่ยังดำเนินชีวิตตามวิถีของโลกก็ยากที่จะเป็นเหมือนพระเยซู ความสงสารตัวเอง ความท้อแท้ใจ การทำร้ายตัวเอง เกิดจากการแข่งขัน จงรู้จักขอบเขตของพระเจ้าและจงคิดและดำรงชีวิตอย่างสุขุม สมกับขนาดของตน นี่เป็นการยอมรับสิทธิของพระเจ้าในการปกครอง อย่าเปรียบเทียบเราในเนื้อหนัง แต่จงเปรียบเทียบเราในจิตวิญญาณ การเปรียบเทียบทางเนื้อหนังก็เป็นเหมือนการทุ่มเถียงกันในหมู่คนที่คล้ายๆกันว่าตนเองดีกว่า การเปรียบเทียบฉันในของจิตวิญญาณในสวรรค์ทำให้เกิดความปรารถนาอันบริสุทธิ์ เราเป็นอิสระจากทุกสิ่ง เท่าที่ข้าเป็นผู้บริสุทธิ์ ความรู้สึกในการแข่งขันเป็นหลักฐานว่าเรายังดำรงชีวิตอยู่โดยเนื้อหนัง อย่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเปรียบเทียบ แต่จงสังเกตชีวิตที่อยู่ตรงหน้าคุณ อย่าให้ชีวิตอยู่ในระดับสัตว์ ที่ต่ำกว่ามาตรฐานของมนุษย์ ถ้าคนอื่นดีกว่าฉันจงยอมรับเถิด เมื่อตาฝ่ายจิตวิญญาณถูกเปิดขึ้น และสัมผัสวิญญาณของผู้อื่น ความรู้สึกของการแข่งขันก็จะหายไป 그러니까 우리가 이 대인 관계에서 버려야 될 그 육의 속성이 첫 번째는 무조건 미움하고 있다는 것은 그게 육의 속성이다 ครับ 그랬고 เราควรจะละทิ้งคือความเกลียดชัง 그리고 두 번째는 어떤 일이 있어도 경쟁심을 가지면 이거는 벌써 육의 속성입니다. เราควรจะละทิ้งการเก่งแย่งชิงดีนะครับ 근데 왜 이 경쟁심을 가지면 안 되냐면요. ทำไมเราไม่ควรมีการเก่งแย่งชิงดี 한 번은 중국에서 전화가 왔어요. ก็หนึ่งครั้งก็โทรมาจากจีน 중국 조선 쪽 그 권사님인데 전화하자마자 저한테 뭐라고 얘기를 하냐면 ก็มาคณะอีกคนหนึ่งก็โทรมาหาผม 목사님 저 아세요 อา 그러더라고. จารย์รู้ฉันไหม 저 모르시는데요 그랬어요 제가. อาจารย์ตอบว่าฉันไม่รู้เธอ 그런데 이 권사님이 왜 전화를 했냐면 제가 그 24강을 강의한 이 MP3를 중국에 있는 전도사님 한 분에게 주고 왔어요. คือผมก็ฝากคืออันนี้คือ MP3 นะครับ MP3
ฝากไว้กับ전도사님 이 전사님한테 24강. ผู้ประกาศคนหนึ่งอันนี้ก็เรื่อง24บทนะคะเรื่องนี้ 근데 이 전사님이 효도 나디오라는 게 있어요. 효도 나디오. ก็อันนี้มีคือผู้ประกาศนั้นก็มีวิทยุนะคะมีวิทยุ 라디오가 이렇게 생겼는데 숫자가 이렇게 돼 있어서 누르면 거기서 노래가 착 나오는. มีวิทยุแล้วก็มีหมายเลขแล้วก็กดหมายเลขหนึ่งก็ร้องเพลงหมายเลขสองก็มีอะไรเรื่องอื่นอย่าง 여기 태국에도 혹시 그런 라디오 파나요? วิทยุนี้แบบนี้มีไหมคะในประเทศไทย 근데 그 라디오에다가 제가 주고 온 그 24강을 녹음한 거를 거기다 넣어서 중국 전체다 팔아먹고 있더라고. คนนั้นคือหมายถึงว่าคือวิทยุนั้นอัดคือคำสอนของอาจารย์24บทอัดไว้แล้วก็ค้าขาย 거기에는 조용기 목사님, 아. 하용조 목사님, 이 사랑의 교회 오종현 목사님, คือที่นั่นก็มีคำเทศนาต่างๆนะครับก็ของอาจารย์เกาหลีก็ชื่อดังอาจารย์ยงกีโชอาจารย์คนหนึ่งมีคำเทศนา 그런데 저는 맨 뒤에다가 ก็คำสอนของอาจารย์ก็อยู่ก็สุดท้ายไม่เล็กสุดท้ายนะครับ 이름도 없이 ก็เหมือนวันไม่มีชื่อ 거기다 넣어서 가나안의 나눔 해서 거기다 넣어서 팔아먹더라고. แล้วก็ชื่อเรื่องคือหัวข้อคือการแบ่งปันของคณานอาจารย์โกก็อันนี้เป็นลำดับสุดท้ายแล้วก็ค้าขายอยู่ 그 중국 권사님이 그 맨 뒤에 있는 가나안의 나눔이라고 해서 그것만 이상하게 마음이 생겨서 그 말씀을 들은 거예요. มาคานาอิกาคนหนึ่งก็ฟังแต่อันนี้หมายถึงหมายเลขสุดท้ายฟังคำสอนของอาจารย์เท่านั้น 우리가 지금 나누는 ห 말씀을 말하는 มาย 겁니다. ถึงว่าเรื่องคือการแบ่งปันของคณาน24บทฟังแล้วก็ 그리고 ฟังอีก 이 권사님이 전화를 와서 한 사람이라도 말씀을 알아들으면 비행기 타고 오신다며요. 그러고 얘기를 했습니다. ก็มาคานาอิกาก็ถามว่าอาจารย์เคยพูดว่าถ้าสักคนหนึ่ง뭐라고 그랬지 한 사람 한 사람이라도 말씀을 알아들으면 สักคนหนึ่งก็เข้าใจคำสอนของอาจารย์ก็ผมจะยอมไปที่นั่นแล้วก็จะจัดสัมมนาอย่างนี้ 제가 그 얘기를 했거든요. อาจารย์ก็เคยพูดอย่างนั้นเคยสัญญาไว้อย่างนั้น 그래서 제가 그 한 명을 보고 중국에 들어갔어요. อาจารย์ก็ขึ้นเครื่องบินไปพบมาคานาอิกาคนนั้น 그랬더니 그 교회 성도들이 저를 보고 이름은 모르니까 예. 이름은 모르니까 기계 목사님 오셨냐고. ก็หมายถึงว่าประชุมการแล้วก็หลายคนสมาชิกหลายคนก็บอกว่าอาจารย์เป็นคืออาจารย์แบบคือ뭐라고 해야 되죠? 기계 목사님 라디오. เหมือนคล้ายๆกับก็วิทยุก็อาจารย์วิทยุมาแล้วเหรออย่างนี้ผมไม่รู้นะครับในวิทยุนั้นก็มีคำสอนของอาจารย์ 그러면서 이름도 저는 없는 기계 목사님으로 거기를 갔습니다. อาจารย์หมายถึงว่ามันไม่มีชื่อแต่ก็ไปพบกับสมาชิกคริสตจักรนั้น 근데 이 중국 권사님이 그 삼작교회 목사님 역할을 하시더라고요. มาคานาอิกานั้นเป็นเหมือนคือหน้าที่ของเธอก็เหมือนศิษยาภิบาลของคริสตจักรนั้น 근데 이 권사님이 이 강아지 멍멍이를 요리해서 파는 그런 권사님이었어요. 이거 대부 사람이 어려운데 이거. 아이가 그냥 뭐 음식점 했다고 하죠. 예. มาคานาอิกานั้นก็มันมีร้านอาหารก็อร่อยนะครับ 얼마나 맛있게 만드는지 아니 그ร้านอาหารก็อร่อยแล้วก็อร่อยมาก 중국 전체에서 와서 먹고 ห 가는 มายถึง 거예요. ว่ามาจากหลายจังหวัดก็มากินกันนะครับ 나는요 그렇게 맛있는 보신탕 처음 먹어봤어요. อาจารย์ก็ไม่เคยกินมาก่อนก็อร่อยจริงๆเซบิลี 야 진짜 맛있어요. อร่อยจัง 제가 중국서 나올 때 이렇게 막 이만한 거를 통째로 얼려가지고 저를 보내주는 거예요. 그걸 보내줬어요. 그걸 보내줄 때 들고 오는 거예요. 그거를. ก็เนื้อนั้นก็มันขนาดนี้ก็ให้แข็งก็แช่ไว้ตู้แช่แล้วก็อันนี้ก็โม้ไว้กับอาจารย์ก็กินนะครับ 한국에 가져와서 그걸 녹여가지고 끓여 먹는데 อันนี้เอาก็นำเข้ามาประเทศเกาหลีด้วยเอามา 먹다 죽는 줄 알았어요. 맛있어가지고. ก็อร่อยจะตายนะครับนี่ 그런데 그 권사님의 특징이 딱 한 가지가 있어요. ก็ลักษณะของมัคคณาอิกาคนนั้นก็มีพิเศษอย่างหนึ่ง
뭐냐면 절대로 다른 식당에 가서는 밥을 안 먹어요. ก็มักคณาอิกะคนนั้นก็ไม่ไปร้านอาหารอื่นๆนะครับ 전국서 와서 그 밥을 먹는데 ก็หมายถึงว่าคนหลายๆมาจากหลายๆจังหวัดก็กินอาหารก็ร้านของเธอ 그 충원문교회 중국 최고 지도자 목사님도 거기 와서 밥을 먹었더라고. อาจารย์ก็อาจารย์ใหญ่ที่คริสตจักรชุมนุมเคยมาทานข้าวที่นั่น 그런데 이 권사님은 다른 식당에 가서는 입도 안 되는. แต่อาจารย์ก็คือมักคณาอิกะคนนั้นก็ไม่อยากไปร้านอื่นสักที 돈을 다 쓸어 모았어. เหมือนก็เหมือนเงินก็เหมือนรวบก็เงินมันหลายกระสอบแล้วนะ 제가 왜 이 말씀을 드리냐면 ทำไมผมพูดถึงเรื่องนี้ 이 권사님에게는 เอ่อ 경쟁자가 없어요. ก็หมายถึงว่าเธอมักคณาอิกะคนนั้นไม่มีคู่แข่งนะครับไม่มีคู่แข่ง 오직 자기 것만 하는 거예요. หมายถึงว่าคนนั้นก็จดจ่อกับอาหารของเธอเท่านั้น 여러분들이 누군가를 경쟁자로 만든다는 것은 경쟁자로 의식한다는 건 육의 속성에 빠진 거라는 거예요. ถ้าเรามีใจคือการเก่งแย่งชิงดีนั้นก็นั้นก็พี่น้องก็ยังอยู่ในเนื้อหนังอยู่ 할렐루야. อาเมน 그래서 여러분들이 이 말씀 갖고 갈 때는요. 다른 사람을 의식하면 안 돼요. ถ้าเราดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้านั้นเราไม่ควรไม่ต้องมองขวาหรือมองซ้ายไม่ต้องมองคนอื่นๆนะครับ 제가 그 권사님한테 이렇게 맛있게 만드는 비법을 제가 물어봤어요. อาจารย์ก็ถามว่าก็มักคณาอิกะท่านก็อาหารอร่อยขนาดนี้ได้ยังไงครับวิธีคืออะไรครับ 그런데 이 권사님은 어떻게 해서 그렇게 맛있게 하냐면 그 고기의 피를 완전히 빼는 거예요. ก็ก่อนที่ต้มก็เหมือนให้เลือดก็ให้ไหลออกทั้งหมดก่อน 어떻게 하냐 했더니 흐르는 물에다가 맨날 며칠씩 그냥 파는 그 고기 말고 이제 그 팔기 위해서 준비되는 고기들 네. 그거를 이렇게 물에다 담가 놓는 ก็ 거예요. หมายถึงว่า 흐르는 แช่ 물에. ไว้น้ำก็ไหลอยู่เนาะน้ำไหลอยู่ก็หลายวันแช่แล้วก็ให้เลือดนั้นก็ออกหมด 경쟁자들에게 의식하는 게 아니라 자기가 만드는 고기에다만 집중을 하는 거예요. เขาก็หมายถึงว่าก็เหมือนจดจ่อกับการงานทำของต้นเท่านั้น 저도 이 말씀 다른 목회자들 말씀에 집중 안 합니다. อาจารย์ก็ไม่มองคนอื่นไม่มองคนอื่นครับ 가장 기본에다 충실하는 อา 거예요. จารย์ก็จดจ่อกับพื้นฐานสำคัญที่สุด 경쟁자가 생기면 이미 우리는 육의 속성에 ถ้า 빠져. เรามีคือคู่แข่งนั้นคือเราก็ยังอยู่ในเนื้อหนังอยู่นะครับ 우리도 경쟁자가 없어야 됩니다. ขอให้พี่น้องก็ไม่มีคู่แข่งก็ดีเนาะคู่แข่ง 무슨 의미인지 아시겠죠? อาเมนใช่ไหมครับนะ 예. โอเคต่อ 세 번째, 시기, 질투심 버리기. 시기는 육신에 속한 자의 전형적인 모습이다. 업종이 같은 사람에 대해 갖기 쉬운 감정이다. 이웃이 잘 되면 속이 쓰리고 배가 아프다. 남 잘 되는 꼴을 보기 싫다. 사실 예수님도 시기 질투심 때문에 죽임을 당하셨다. 내 안에 시기심이 있으면 남에 대해 칭찬의 말을 하기 싫어진다. 상대방을 있는 그대로 인정해주고 용납하고 더 나아가 칭찬해줘라. อาเมนเนี่ย 예. ข้อ3ครับ การละทิ้งความอิจฉาริษยาเป็นลักษณะเฉพาะบุคคลที่อยู่ในเนื้อหนัง มีความรู้สึกง่ายๆเกี่ยวกับคนที่มีอาชีพเดียวกัน ถ้าเพื่อนบ้านประสบความสำเร็จจะปวดท้อง ไม่อยากเห็นคนอื่นเจริญรุ่งเรือง ที่จริงพระเยซูก็ถูกฆ่าเพราะความอิจฉาริษยา เมื่อฉันรู้สึกอิจฉาริษยา ฉันรู้สึกไม่อยากชมเชยคนอื่น ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ยอมรับและชมเชยเขาต่อไป เนี่ยครับ 그러니까 세 번째는 시기심이란 말이에요. เราควรจะละทิ้งความอิจฉา 그러니까 다른 사람에 대해서 시기한 것도 그것이 육의 속성이라는 거예요. ถ้าเราอิจฉาคนอื่นนั้นก็เราหมายความว่าอยู่ในยังอยู่ในเนื้อหนัง 근데 이 육의 속성인 이 시기심을 가지면요. 하나님과의 관계가 깨져버리고 ถ้าเรามีใจก็ความอิจฉานั้นก็มันทำให้แตกความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเรา 예수님한테 집중해야 그게 영성이라고 เรา 그랬잖아요. ควรจะจดจ่อกับพระเยซูเท่านั้น 예수님 앞에 집중을 못해요. การจดจ่อกับพระเยซูนั้นคือไฟจิตวิญญาณ 그러니까 그 고기를 잘 맛있게 해서 팔았던 중국 권사님처럼 มัคคณาอิกะคนนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันคนนั้นก็จดจ่อกับการงานทำของเขา
그 고기만 음식을 만드는 데다만 집중하라는 거예요. จุดจบกับการงานทำอาหารเท่านั้นนะครับ 할렐루야. อาเมน 그러면 역사가 일어나는 거예요. แล้วก็มันก็จำเริญขึ้นได้ 예. 네 번째, 판단 버리기. 하나님만 만사를 정확하게 판단하실 뿐이다. 우리는 더하거나 덜하면서 판단을 하게 된다. 왜냐하면 우리는 외모만 볼 뿐 속마음을 볼 수가 없기 때문이다. 내 기준과 수준에서 남을 판단하지 말라. 남을 판단하는 만큼 나도 판단을 받게 된다. 로마서 14장 4절에 내가 누구간데 남을 판단하느냐. 또 요한복음 8장 15절에 육체를 따라 판단하지 말라. 나는 아무도 판단하지 않노라. 우리의 관점은 단지 이 사람은 구원을 받은 자인가, 내가 복음을 전해야 할 사람인가, 이 사람은 하나님께 속한 자인가 이어야 한다. 누군가가 나를 서운하게 하는 말을 해도 무반응, 무응답할 수 있는 데까지 이르도록 훈련을 해야 한다. 조금만 찔러도 꿈틀거림은 아직도 육성이 시퍼렇게 살아있다는 증거이다. 사자는 말이 없을 뿐 아니라 감각마저 없는 법이다. 예. นี่ภาษาไทย การ ครับ ละทิ้งการพิพากษาคนอื่น พระเจ้าเท่านั้นที่ทรงตัดสินทุกสิ่งอย่างถูกต้อง เรามักจะตัดสินโดยย่อหรือเกินจริง เพราะพวกเราเห็นแต่รูปลักษณ์ภายนอกไม่สามารถมองเห็นความในใจได้ อย่าตัดสินคนอื่นตามเกณฑ์และมาตรฐานของฉัน ยิ่งคุณตัดสินคนอื่นมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งถูกตัดสินเท่านั้น ท่านเป็นใครจึงกล่าวโทษบ่าวคนอื่น โลมบทที่ 14 ข้อ 4 พวกท่านพิพากษาตามมาตรฐานโลก เราไม่ได้มาพิพากษาใคร ยอห์นบทที่ 8 ข้อ 15 มุมมองของเราเป็นเพียงคนนี้ได้รับความรอดหรือไม่ คนนี้เป็นคนที่ฉันต้องประกาศข่าวประเสริฐหรอ คนนี้เป็นของพระเจ้าหรือไม่ คนนี้ต้องเป็นของพระเจ้า ไม่ว่าใครจะพูดสิ่งที่ทำให้ฉันเสียใจ ฉันต้องฝึกให้ถึงขั้นที่ไม่ตอบสนองและใจเย็น การดิ้นแม้จะแทงแค่นิดเดียวก็ยังเป็นหลักฐานว่าคุณสมบัติทางเนื้อหนังยังคงดำรงอยู่ คนตายไม่เพียงแต่เงียบเท่านั้น แต่ยังไม่มีความรู้สึกอีกด้วย 그러니까 이 육의 속성 네 번째는 이게 세 번째는 식이라면 육의 속성이 네 번째는 판단이 육의 속성이라는 ครับ 거예요. การงานไฟเนื้อหนังก็อีกชนิดหนึ่งคือการพิพากษาคนอื่น 우리가요 육의 속성이 무서운 게 뭐냐면은 ก็การงานก็ไฟเนื้อหนังก็น่ากลัวเพราะว่า 육의 속성을 갖고 사는 사람은 육의 속성의 차원에서 계속해서 영향을 받아요. เพราะว่าเราได้รับอิทธิพลจากคนที่ก็อยู่ในระดับคือเหมือนมีงานไฟเนื้อหนัง 그러니까 내가 육의 속성을 갖고 누군가를 판단하면요, 내가 그 판단의 수준에서 살게 돼요. ถ้าเราก็ตัดสินคนอื่นก็เราก็ดำเนินชีวิตตามมาตรฐานก็แค่นั้นเองครับ 그러니까 그 중국 권사님처럼 경쟁자를 만드시지 말아야 돼. เราควรไม่ควรมีคู่แข่งเหมือนก็ตัวอย่างคือมัคคณาอิกะคนจีนคนนั้น 그렇기 때문에 중국 전국에서 와서 그 음식을 먹는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นร้านอาหารของเธอก็มันจำเริญมากมาย 그렇듯이 내가 어떤 일이 있어도 판단하지 누구도 판단하지 말아야 돼. เราไม่ควรพิพากษาคนอื่นนะครับ 그러면 내가 그 판단을 받지 않기 때문에 แล้วก็เราก็ไม่ถูกพิพากษาจากคนอื่นด้วย 엄청나게 하나님의 그 영적 세계가 열려요. 집중이 되니까. แล้วก็คนนั้นก็สามารถจดจ่อกับก็พระเจ้าได้หรือจดจ่อกับก็ไฟจิตวิญญาณได้ 우리가 살다 보면요 판단을 하게 되는 나도 모르게 판단하게 될 때가 있어요. ก็บางทีก็เราก็พิพากษาคนอื่นก็เหมือนอย่างโดยบังเอิญก็มีเนาะ 그때 빨리 중지를 시켜. ตอนนั้นก็เราก็ควรจะหยุดนะครับหยุดการพิพากษา 할렐루야. อาเมน 다섯 번째, 이기심 버리기. 자기 생각대로 말하고 행하는 게 이기심이다. 자기를 이롭게 하는 것이 이기심이다. 남을 이롭게 하는 것은 이타심이다. 우리가 지음받은 목적은 하나님을 위해, 남을 위해, 그리고 마지막으로 자기를 위해 지음받았다. 자기 유익을 위해 남을 섬기고 봉사하는 것도 이기적이다. 남에게 좋은 정보, 아이디어, 생각, 그리고 계획을 제공 안 하는 것도 이기적이다.
도와주는 일도 잘 도와줘야 한다. 왼손이 하는 것을 오른손이 모르게 하라는 말씀은 무슨 뜻인가? 남을 도와준 다음엔 잊어버리라는 뜻이다. 감사하거나 알아주기를 바라지 말라는 뜻이다. 줄 줄도 모르고 받을 줄도 모르면 이것도 이기적이다. 소인배는 어떻게 하면 타인을 통해 유익을 얻을까를 궁리한다. 대인은 어떻게 하면 남에게 유익을 주고 섬길 수 있을까를 고민한다. 진리가 아니라 유익에 따라 행동하는 것이 이기적이다. 이기적인 사람은 나누기를 싫어한다. 나와 접촉하는 사람을 향해 내가 어떻게 하면 유익을 줄 수 있을까만 생각할 수 있어야 한다. 섬기는 일이 체질화되도록 훈련해야 한다. 예. การละทิ้งความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวคือพูดและทำตามความคิดของตน ความเห็นแก่ตัวมักจะทำประโยชน์แก่ตนเอง การเห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่น คือจิตใจที่ไม่เห็นแก่ตัว วัตถุประสงค์ที่เราได้รับถูกสร้างขึ้นนั้น เพื่อพระเจ้าเพื่อคนอื่นและสุดท้ายเพื่อตัวเอง และการรับใช้และช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของตนเอง ก็เป็นสิ่งที่เห็นแก่ตัว การไม่ให้ข้อมูลความคิดไอเดีย และแผนการที่ดีแก่ผู้อื่น ก็เป็นความเห็นแก่ตัวเช่นกัน งานที่ต้องช่วยก็จะต้องช่วย อย่าให้มือซ้ายรู้การกระทำของมือขวา หมายความว่าอะไร หมายถึงการช่วยเหลือผู้อื่นแล้วลืมเสีย หรืออยากให้ได้รับการขอบคุณ หรืออยากให้คนอื่นรับรู้ ถ้าไม่รู้ว่าจะแจกหรือรับไว้ยังไง นี่ก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน คนที่คิดถึงแต่ประโยชน์ของตนเอง คิดหาวิธีที่จะได้รับประโยชน์จากผู้อื่น คนที่คิดถึงผลประโยชน์ของผู้อื่น ภาระใจว่าจะรับใช้คนอื่นอย่างไร ให้เป็นประโยชน์ การทำตามประโยชน์ไม่ใช่ความจริง เป็นการเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวไม่ชอบแบ่งปัน คุณควรคิดว่าจะให้ประโยชน์แก่คนอื่นอย่างไร ควรฝึกปฏิบัติตนให้ปฏิบัติคนอื่นเสมอ 아멘. 예, 이기심도 뭐냐면 이게 육의 속성입니다. ครับคือหมายถึงความเห็นแก่ตัวก็เป็นหนึ่งอย่าง 그 아까 중국 권사님이 경쟁을 하질 않는다고 하잖아요. 다른 사람하고. ครับก็มักขณะกับคนจีนนั้นก็ไม่คือก็อะไรครับก็ไม่มีการเก่งแย่งชิงดีกับคน 오직 자기가 만드는 음식에만 집중합니다. เขาก็จดจ่อกับการงานทำของเขาเอง 그렇듯이 이기적이라는 것도 육의 속성이라는 거예요. ครับก็ความเห็นแก่ตัวนั้นก็เป็นลักษณะของเนื้อหนังอีกอย่างหนึ่ง 제가 어제부터 이제 그런 마음을 하나 주시더라고요. ก็พระเจ้าก็ประทานก็จิตใจหนึ่งอย่างกับผม 야, 우리 윤 목사님 교회는 과연 어떤 교회일까? คริสตจักรของอาจารย์ยุนก็เป็นยังไง 거기서 어떤 하나님의 역사가 일어날까? ก็พระเจ้าทรงกระทำอย่างไรก็ทำกำลังเรา 그러면서 참석하신 분들이 과연 하나님이 어떻게 이끌어 가실까? แล้วก็พระเจ้าทรงนำเราอย่างไร 그런 기대감이 생기더라고요. ก็อาจารย์ก็คิดแล้วก็มันก็ปรารถนา 그러면서 막 정말 이게 기쁨이 올라오기 시작해요. รู้สึกก็มีความชื่นชมที่เกิดขึ้นในใจ 우리는 나를 위하는 게 이기심입니다. หมายถึงว่ามองเห็นแต่เห็นประโยชน์เป็นเห็นประโยชน์ของตัวเองก็เป็นความเห็นแก่ตัว 그러니까 어떻게든 하나님을 위해서 정말 어떻게든 우리가 하나님이 기뻐하시는 일을 위해서 살아가는 사람은요 육의 속성이 죽어지기 때문에 เมื่อเราทำเพื่อพันธกิจของพระองค์หรือเมื่อเราทำถวายเกียรติแด่พระเจ้าและทำเพื่อประโยชน์แก่คนอื่นต้นนั้นก็มันการงานไฟเนื้อหนังก็ค่อยๆตายไป 그 사람은 하나님께서 영적 세계를 열어가는 겁니다. พระเจ้าทรงเปิดจิตวิญญาณของเขาก็ให้กว้างขวาง 영의 속성이 예수님을 중심으로 사는 게 영성이라고 그랬지 หมายใน 않습니까? การดำเนินชีวิตไฟจิตวิญญาณนั้นคือให้พระองค์เป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตของเรา 육의 속성은 예수님을 중심하지 못하게 만드는 หมายถึงว่า 속성입니다. ความเห็นแก่ตัวนั้นก็ทำให้เราก็เหมือนก็ทำให้เราก็ผลักพระเยซูก็อยู่ที่โน่นไม่ใช่ศูนย์กลาง 경쟁심도 이기심도 다 예수님을
중심으로 살지 못하게 만드는 것들입니다. สิ่งต่างๆนั้นคือหมายถึงความเห็นแก่ตัวหรือคือการแข่งขันกับคนอื่นนั้นก็ทำให้เราไม่ได้อยู่ในพระองค์นะครับ 그러니까 영의 속성을 자꾸 살려가면 ก็เราพยายามที่จะคือทำตามก็ไฟจิตวิญญาณเรื่อย 신기하게 개인으로도 그렇고 교회도 그렇고 정말 주변에도 그렇고 역사가 일어납니다. ๆตั้งแต่นั้นคือมวลส่วนชีวิตของตนหรือก็คริสตจักรของเขาก็เหมือนพระเจ้าทรงทำงานภายในที่นั่น 예. 여섯 번째, 가식, 위선 버리기. 입술과 행동이 다른 게 가식과 위선이다. 겉과 속이 다른 것이 가짜요 거짓이다. 말과 마음의 간격을 줄이는 훈련을 해야 한다. 목회 혹은 어떤 사역을 통해 자기 유익, 욕망을 이루기 원한다면 그것은 일종의 자기 사업이다. 사람에게 잘 보이려고 하는 것이 위선이다. 가식은 회칠한 무덤과 같다. 경건의 모양은 있으나 능력이 없는 신앙생활 역시 위선이다. 이는 바람에 날려가는 겨와 같은 것이다. 예. การละทิ้งการเสแสร้งความน่าซื่อใจคดคำพูดและการกระทำต่างกัน คือความเสแสร้งและความน่าซื่อใจคดภายในกับภายนอกกับภายในไม่เหมือนกัน คือของปลอมหรือเท็จต้องฝึกให้ลดช่องว่างระหว่างคำพูดกับใจ หากต้องการบรรลุผลประโยชน์ และความปรารถนาของตนเอง ผ่านการรับใช้พระเจ้า และคริสตจักรเป็นเพียงธุรกิจของตนเองประเภทหนึ่ง เป็นความน่าซื่อใจคดที่จะแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าดี การเสแสร้งเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ฉาบด้วยปูนขาว บรรทัด การยึดถือทางพระเจ้า แต่เพียงเปลือกนอกแต่ปฏิเสธฤทธิเดชของทางนั้นก็เป็นการเสแสร้งเช่นกัน มันเป็นเหมือนแกลบซึ่งลมพัดกระจายไป ครับ 그러니까 이 가식이라는 게 하나님을 집중 안 하고 있는 게 이 사람에게 연결이 되면 가식이 돼 버립니다. ครับการเซ่แซงนั้นคนนั้นก็ไม่ได้มองพระเจ้าตลอดคนนั้นก็มักจะมองบุคคล 사람들이 칭찬해 주던 เขาก็มักจะก็อยากจะได้รับคำชมเชยจากเพื่อนมนุษย์ 사람들이 이 어떤 잘못된 얘기를 하던 ก็ถ้าคนใดคนหนึ่งก็ว่าเราหรือด่าเราควรจะก็ช่างมันเถิด 그거에 상관하지 않고 하나님만 다 보고 가야 เรา 돼요. ควรจะจดจ่อกับพระเจ้าเท่านั้น 그게 가식이 아닙니다. นั่นก็เราก็สามารถตอนนั้นเราละทิ้งคือการเซ่แซงได้ 예, 일곱 번째. หมายเลข7ครับ 쓴뿌리 버리기. 우리가 나무로부터 상처를 받았을 때 쓴뿌리가 올라온다. 우리가 중상과 모략, 욕설을 당할 때 안에서 쓴뿌리가 올라온다. 말로 남에게 갖가지 상처를 주는 일이 있음을 명심해야 한다. 두더지 게임할 때 아무리 두드려도 두더지가 다시 올라오듯이 내 안에서 쓴물이 올라올 때마다 이를 성령의 도움으로 잘 처리하는 것을 훈련하라. 내가 상처받았을 때 치유책은 상대방을 용서하는 길밖에 없다. 용서의 기술을 습득하라. 용서의 은사를 체득하라. 안 그러면 내 영혼의 감각이 둔해져 버린다. 용서를 못하면 타성화되어 습관적으로 쓴뿌리가 올라온다. 예. การกำจัดรากขมขื่นเมื่อเราได้รับบาดแผลในใจจากผู้อื่น รากของความขมขื่นจะขึ้นมา เมื่อเราถูกใส่ร้ายคำสบประมาทคำด่ารากแห่งความขมขื่นจะงอกขึ้นมา ต้องจำเอาไว้ว่าคำพูดทำร้ายจิตใจผู้อื่นได้ ทุกครั้งรากขมขื่นผุดขึ้นมา มันจะผุดขึ้นเหมือนเกมตัวตุ่นที่โผล่ขึ้นมา ไม่ว่าเราจะทุบมันกี่ครั้ง ท่านควรฝึกฝนการรักษาโดยการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อฉันได้รับบาดแผลในใจ การเยียวยาทางเดียวคือ การเยียวยาคือหนทางเดียวที่จะให้อภัยผู้อื่น จงเรียนรู้ทักษะการให้อภัย จงเรียนรู้ของประธานแห่งการให้อภัย ถ้าไม่อย่างนั้นจิตใจสัมผัสของฉันก็จะเฉื่อยชา หากไม่ให้อภัยก็จะกลายเป็นคนเฉื่อยชา และมีรากขมเป็นนิสัย แค่นี้ก่อนนะครับ 이게 이슴뿌리라는 얘기를 이제 쉽게 말하면 이런 겁니다. ครับรากคมเขินหมายความว่า 다른 사람이
안 좋은 얘기를 할 때 내가 반응이 빨리 오는 사람이 있어요. ถ้าคนใดคนหนึ่งก็ด่าเราก็เหมือนตอบสนองทันที 그 쓴뿌리 같이 그렇게 쓰게 올라온다는 거예요. หมายความว่าคนนั้นก็มีรากคุมคนแล้ว 근데 우리는요, 남이 좋은 얘기하든 나쁜 얘기하든 이 쓴뿌리가 빨리 올라오면 안 됩니다. 이게. ก็ไม่ว่าก็คนหนึ่งก็อาจจะชมเชยเราหรือด่าเราไม่ควรคืออะไรคือรากคุมเขินก็ลุกขึ้นอย่างนี้นะครับ 그러니까 이 쓴뿌리가 있다라는 것이 이게 그래서 육의 속성이라는 거예요. ถ้าคนใดคนหนึ่งมีรากคุมเขินนั้นก็คนนั้นก็ยังอยู่ในก็ไฟเนื้อหนัง 제가 여기 오기 전에 우리 동네 한 분이 이제 이사를 왔습니다. ก็ก่อนที่มาเมืองไทยก็คนครอบครัวคนหนึ่งก็ย้ายมาที่หมู่บ้านของอาจารย์ 그래서 제가 이제 그 동네 거기 그분이 이제 이사 온다고 해서 저 식사 대접을 하겠다 해서 동네 분들이 다 그 식당에 가서 밥을 먹게 됐습니다. 그 사람이 식사 대접. 예, 그 사람이 한다고. คนที่ย้ายมานั้นก็อยากจะเลี้ยงอาหารสำหรับชาวบ้านนะครับ 그런데 밥을 먹는데 동네 분 한 분이 남자 어른이 이쪽에 왼쪽에 하나 오른쪽에 하나 한 분 이렇게 두 분이 남자분이 앉았습니다. ก็คนผู้ชายก็นั่งซ้ายแล้วก็นั่งขวาสองข้างนะครับ 근데 이 왼쪽에 앉은 분이 그 이 누구냐면 부녀 회장 남편이었습니다. ก็อันนี้เป็นสามีของประธานของหมู่บ้านนะครับประธานของหมู่บ้าน 근데 이분이 저한테 묻지도 않았는데 울먹울먹 거리면서 뭐라고 그러냐면 제가 저희 어머니가 소록도에서 그 문둥병 환자들을 그 이 위에서 평생을 봉사를 하다가 돌아가셨습니다. 그 얘기를 하더라고요. คุณผู้ชายคนนี้ก็บอกกับอาจารย์ว่าอาจารย์คือ아버지가 그랬다고요? 어머니가 คุณแม่ของผมคืออยู่ที่เกาะอีกอย่างหนึ่งนะเกาะโตก็ดูแลโรคเรื้อนต่างๆก็ดูแลก็คนโรคเรื้อนตลอดชีวิตแล้วก็คนผู้ชายคนนั้นก็อาจจะคิดถึงคุณแม่ก็น้ำตาใกล้จะน้ำตาไหล 그런데 어렸을 때 그 어머니 밑에서 5 형제가 그 소록도에서 자랐다는 ห 거예요. มายถึงคุณแม่ก็เลี้ยงลูกตั้ง5 คนนะครับที่เกาะที่ก็คนโรคเรื้อนก็อยู่ที่นั่นอยู่ที่ประจำที่นั่น 그런데 이분이 뭐라고 그러냐면 내가 교회를 지금 나가지 못하고 있는 이유가 있다고 그랬습니다. ก็ผมก็มีสาเหตุที่ไม่ไปโบสถ์มีสาเหตุหนึ่ง 그 이유는 용서하지 못했다는 거예요. ฉันก็ไม่อยากให้อภัยคนหนึ่ง 용서하지 못한 일이 있어서 자기가 죄를 져서 교회를 못 나온다. มีเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องก็เขาถือว่าเป็นบาปก็ไม่ให้อภัยคนอื่น 쉽게 말해서 쓴뿌리가 뭐냐? หมายถึงว่าก็รากคุมขืนนั้นหมายความว่า 용서 못하는 거예요. หมายถึงว่าการไม่ให้อภัย 이게 쓴뿌리입니다. นั่นคือรากคุมขืน 그러니까 우리가 가지고 있는 다 사람마다 그 용서 못하는 쓴뿌리가 있어요. ก็อาจจะหลายคนก็อาจจะมีเรื่องยังไม่ให้อภัยมีหรือเปล่า 이게 치유가 안 되면 เราควรจะได้รับการรักษา 우리가 육의 속성에 눌려버리는 ถ้าไม่ได้รับการรักษาโดยคือฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็ยังอยู่ในไฟเนื้อหนังตลอด 온유 환자가 땅을 기업으로 หมายถึง 받는다겠죠. ผู้ที่สุภาพอ่อนโยนนั้นก็ได้รับแผ่นดินเป็นมรดก 그 중국의 그 장목사님 사모님이 온유 환자가 왜 땅을 기업을 받는가 그게 늘 궁금했답니다. ก็ภรรยา 예. ผู้หญิง 부인이 이 장목사님 사모님이 ภรรยาของอาจารย์จังก็คริสตจักรใหญ่โตที่ประเทศจีนนั้นก็สงสัยก็มีคำถามตลอดว่าผู้สุภาพอ่อนโยนได้รับแผ่นดินทำไมได้ 우리가 1년에 한 번씩 전국에서 외국에서 다들 모여서 전체 집회를 1년에 한 번 합니다. ก็ปีละ1 ครั้งก็ประชุมใหญ่นะครับมีจัดสัมมนา 그때 그 중국 목사님 사모님이 오셔서 온유 환자가 땅을 기업으로 받는다는 말씀을 그때 나눴습니다. ภรรยาของอาจารย์ก็ใหญ่โตคนนั้นก็มาแล้วก็ร่วมประชุมถามว่าคือทำไมคือผู้สุภาพอ่อนโยนจึงได้รับคือแผ่นดินเป็นมรดกได้ 근데 그때 제가 그런 얘기를 했습니다. 그 집회 อา 때 จารย์ก็อธิบายให้เขาฟัง 온수는 타고난 성격이다. อุนซุน 온순. 그 온순이가 그러니까 순한 거. เป็นนิสัยคล้ายๆนิสัยอ่อนโบสถ์อาคาสามนิมอ่อนยองนิสัยอ่อนยองเป็นนิสัย
หมายถึงว่าตั้งแต่เกิดนะครับเป็นนิสัย 그러나 온유는 타고난 것이 แต่ 아니다. ความสุภาพอ่อนโยนนั้นไม่ได้เกิดตั้งแต่เกิดนะครับ 온유는 덥다라는 뜻이 있다고 그랬잖아요. หมายถึงว่าความสุภาพอ่อนโยนนั้นหมายความว่าการปกปิด 그건 뭐냐면 훈련돼야 된다는 거예요. หมายความว่าความสุภาพอ่อนโยนนั้นต้องมีการฝึกฝนนะครับ 그러니까 우리가 뭐냐면 이 쓴뿌리도 그냥 없어지는 게 아니라 หมายถึงว่ารากคมคืนนั้นก็จำกัดโดยอัตโนมัติไม่ใช่ 훈련돼야 된다는 거예요. เราต้องมีการฝึกฝน 저는요 우리 동네 분들 잘 안 만납니다. อาจารย์ก็ไม่เคยชอบก็พบกับคนรอบๆนะครับในหมู่บ้านก็เช่นกัน 내년 3월 달에 이제 집은 다 졌고 이사 온다고 하는 그 아내 되는 분이 อีสวาย 이제 이사 온다고 하더라고요. คนหนึงจะย้ายมานะครับก็อาจจะเป็นเดือนมีนาปีหน้านะครับจะย้ายมา 교인이더라고. คือเป็นคริสเตียนเหมือนกัน 그래가지고 내년 3월 달부터 교회를 나오겠다고 하더라고요. ตั้งแต่เดือนมีนาคมก็จะมาโบสถ์ของอาจารย์ 저는 그냥 동네 분들하고 밥 먹으러 갔을 뿐인데 자기들이 자기 얘기를 다 하는 거예요. อาจารย์ก็ไปรับประทานอาหารกับก็ชุมชนของหมู่บ้านนั้นชาวบ้าน 울먹울먹거리면서 ชาวบ้านก็พูดคุณผู้ชายก็พูดก็เหมือนยังน้ำตาไหลก็พูดมา 근데 알고 보니까 다 쓴뿌리가 있더라는 거예요. ทุกๆคนก็มีรากคมคืนอยู่ 그 상처가 있더라는 หมา 거예요. ยถึงเพลสสดในใจของทุกๆคน 이 상처가 쓴뿌리입니다. อันนี้คือเพลสสดในใจนั้นคือรากคมคืน 그게 육의 속성이에요. ก็ถ้าคนใดคนหนึ่งมีรากคมคืนนั้นก็คนนั้นก็ยังอยู่ในเนื้อหนัง 하나님도 알고 말씀도 압니다. คนนั้นก็รู้จักพระเจ้าและรู้จักพระวจนะของพระเจ้าอยู่ 그것 갖고는 하나님에게서 축복을 받을 수가 แต่ 없어요. อันนั้นก็ยังไม่พอที่จะรับพระพรจากพระเจ้า 쓴뿌리가 제거되는 훈련을 เรา 받아야 ควร 돼요. จะฝึกฝนกำจัดรากคมคืนจริงๆอาเมน 아멘. 예. ครับ 쓴뿌리가 쓴뿌리가 있는 사람일수록 몇 가지의 특징이 있다. 마음이 다치니 얼굴이 굳어 있다. 언행이 공격적으로 변한다. 자신과 타인에 대해서 잘 참지 못하고 감정이 쉽게 폭발한다. 쓴뿌리는 거칠어지고 냉담해지고 공격적으로 변한다. 복수의 칼날을 세운다. 예. 예, 그거까지만. ครับอันน้องอันต่อครับ คนที่มีรากขมขื่นมีลักษณะพิเศษหลายอย่าง ครับ พอเปิดใจหน้าบึ้งตึง เขาปิดใจครับ อ้อพอปิดใจ อ๋อ หน้าบึ้งตึง ใช้คำพูดรุนแรง อ่า อดทนกับตัวเองและคนอื่นๆ ไม่ค่อยได้ อารมณ์จะระเบิดออกมาง่ายๆ รากขมขื่นเป็นความหยาบกร้าน เย็นชาและก้าวร้าว ตั้งแต่ดาบแห่งการ การ ตั้งดาบแห่งการแก้แค้น แก้แค้นโอเคจนถึงตรงนั้นนะ 자, 이렇게 넘어가 이렇게부터. 예. 계속 읽어요. 이렇게 예, 예. 적개심은 자신의 영혼을 마비시킨다. 개인 관계가 원만하지 못할 때는 하나님이 이 사람을 통해 나에게 말씀하시는구나라고 깨달으라. 우리의 관계 영성에는 항상 하나님이 깊숙이 개입하고 계심을 눈치채야 한다. 예. 3บรรทัดครับ ท่าทีความเกลียดชังเช่นนี้ทำให้จิตวิญญาณเป็นอัมพาต เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลไม่ราบรื่น จงตระหนักว่าพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าผ่านคนนี้ เราต้องสังเกตว่าพระเจ้าทรงแทรกแซงอย่างลึกซึ้งในความสัมพันธ์ของเราเสมอ โอเคครับ 그러니까 우리가 공연히 관계 속에서 어려움이 오는 게 아닙니다. ถ้าเรามีปัญหาในการระหว่างในการความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล 다 이유가 있는 거예요. มีเหตุผลนะมีสาเหตุ 예, 범사에. 범사에 감사하는 자에겐 쓴뿌리가 뿌리를 내리기 어렵다. 쓴뿌리가 지속되면 그 처방책은 관점을 바꾸는 데 있다. 이렇게 기도하라. 아버지여, 저들을 용서해 주세요. 저들이 하는 일을 알지 못합니다. 저들은 다 주님의 긍휼하심이 필요합니다. 예수님과 스데반이 이런 기도를 했습니다. 쓴뿌리가 빠진 그 자리에 감사와 신령한 노래로 가득 채워야 합니다. 범사에 감사하라. 이는 모든 크고 작은 사건엔 감사할 이유가 있기 때문이다. 예. รากแห่งความขมขื่นยากจะอย่างรากลึกสำหรับคนที่ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง
ถ้ารากยังคงขมขื่นอยู่ ใบสั่งยานั้นจะเปลี่ยนมุมมองของตน จงอธิษฐานอย่างนี้ พระบิดาเจ้าข้าขอทรงยกโทษพวกเขา เพราะพวกเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร พวกเขาต้องการความเมตตาจากพระเจ้า พระเยซูและสเตเฟนได้อธิษฐานอย่างนั้น ในที่ที่ไม่มีรากเหง้าแห่งความขมขื่นต้องเต็มไปด้วยขอบพระคุณและเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ จงขอบคุณในทุกกรณี1เทสาโลนิกาบทที่5ข้อ18เพราะมีเหตุผลที่จะรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสถานการณ์ใหญ่ๆ และเล็ก 아멘. 그러니까 우리가 쓴뿌리를 없애는 방법이 감사하라는 거예요. ครับวิธีการกำจัดรากคมขืนนั้นก็วิธีนั้นคือขอบคุณพระเจ้า 제가 9월달에 우리 선교사님들 집회할 때 그 성만찬에 대해서 강의했지 ครับ 않습니까? เมื่อเดือนกันยาก็อาจารย์ก็เคยสอนกับมิชชันนารีนะครับ 예수님이 성만찬을 이게 하실 때 보면은 ก็เกี่ยวกับก็พิธีมหาสนิท 특별하게 우리처럼 성만찬에 포도주와 떡을 준비하신 것이 아닙니다. ก็ในวันนั้นก็ไม่ได้จัดเตรียมขนมปังและน้ำองุ่นยังเป็นพิเศษนะครับ 그때 먹던 음식 빵과 포도주가 그때는 그대로 있었어요. หมายถึงว่าขนม 네. ปังและน้ำองุ่นนั้นอันนี้มื้อเย็นเท่านั้นนะครับตอนนั้นเป็นมื้อเย็นธรรมดา 그 본래 먹는 빵과 포도주를 예수님이 감사를 했다는 ต้น 거예요. นั้นก็ขอพระคุณสำหรับขนมปังและน้ำองุ่นนั้นต้นนั้นเป็นธรรมดาต้นนั้น 예, 그것이 율로기아입니다. 감사했다는 게. อันนี้ไม่คือภาษาอาจจะฮิบรูยูโลกียาอันนี้ขอพระคุณกับพระเจ้า 일반 식사를 감사했더니 성만찬으로 바뀌더라. หมายถึงเมื่อพระองค์ก็ขอพระคุณสำหรับขนมปังและน้ำองุ่นธรรมดานั้นก็กลายเป็นน้ำองุ่นและขนมปังพิเศษครับ 빵을 찢어야 하잖아 이렇게요. ก็หักขนมปังใช่ไหมครับ 그 빵을 찢는다는 것은 우리가 이렇게 삶에서 찢어지는 고통을 의미하는 หมายถึงหักขนมปังนั้นคือบางทีเราก็เหมือนรู้สึกเจ็บใจรู้สึกอกหักนะครับ 포도주는 피를 의미하지 กับ 않습니까? น้ำองุ่นนั้นก็เล็งถึงคือโลหิตใช่ไหมครับ 우리는요 엄청나게 피 흘리고 หมาย 살고 ถึงการดำเนินชีวิตก็เราพบกับความทุกข์ลำบากยากมากมายจนถึงโลหิตไหลออก 내 삶에서 찢어지는 고통이 있고 บางทีก็รู้สึกว่าอกหักแล้วก็เหมือนก็เจ็บใจมาก 피 흘리는 고통이 있다 ๆ บาง 할지라도 ทีมีความทุกข์ที่ก็โลหิตไหลออก 그거를 감사만 한다면 ในตอนนั้นก็ขอพระคุณกับพระเจ้า 그게 성만찬이 된다. นั่นคือกลายเป็นพิธีมหาสนิทที่ศักดิ์สิทธิ์ได้อาเมน 내 삶에 찢어지는 고통과 피 흘린 고통이 있어도 ถึงแม้เราพบความทุกข์ยากลำบากก็เหมือนก็ทุกข์หักแล้วก็โลหิตก็ไหลออก 그것을 감사까지만 가게 ในตอนนั้น 되면 เราขอพระคุณพระเจ้า 그러면 내 삶에 성만찬이 되는데 ชีวิตการดำเนินชีวิตของเรากลายเป็นพิธีมหาสนิทอันศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าใจบ่ 성만찬만 되면은 와이 뭐라고 말씀을 하셨냐면 언약을 새 언약을 주시겠다고 얘기를 합니다. แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็พระเจ้าให้คำสัญญาพระสัญญาแก่เราด้วยนะครับตั้งแต่นั้นเมื่อเราขอพระคุณพระเจ้า ถึงแม้เราพบความยากลำบากจริง 할렐루야. ๆอาเมน 그러니까 우리가 뭐요? 나의 삶이 찢어지는 고통을 주는 성만찬 떡과 같고 ก็ชีวิตของเราก็อาจจะเหมือนชีวิตก็เหมือนคือขนมปังที่ถูกหัก 우리는 가만히 있어도 가만히 뒤돌아보면 내 삶은 우리의 삶은 피 터지는 이 피와 같은 삶이라니까요. การดำเนินชีวิตอาจจะก็ถูกคือโลหิตถูกไหลออก 그러나 이 삶을 어떻게든 감사로만 바꿔지면 ในตอนนั้นถ้าเราขอพระคุณพระเจ้า 그게 성만찬이라. นั่นคือสิ่งเหล่านั้นกลายเป็นพิธีมหาสนิทอันศักดิ์สิทธิ์ได้ 나의 일반적인 삶이 바로 이 성만찬까지 되게끔만 만들면 หมายถึงว่าการดำเนินชีวิตธรรมดานั้นคือเป็นเหมือนใครๆกับเป็นถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า 내 삶이 새 언약으로 바뀐다는 거. การดำเนินชีวิตของเราก็จะได้รับพระสัญญาอันยิ่งใหญ่ได้รับจากพระเจ้าแน่นอน 거기까지만 가면 쓴뿌리는 싹
그건 보너스로 하나님 해주시는 거예요. ถ้าเราขอพระคุณในกรณีแบบนี้ต้นนั้นก็รากคมขึ้นนั้นก็หายไปหมดฮาเลลูยา 아멘. หายไปหมด 그러니까 우리 쓴뿌리를 고치려고 하지 말고 เราไม่ต้องพยายามที่จะกำจัดรากคมขึ้นยังไงดีไม่ต้องจดจ่อตรงนี้ 내 찢어지는 삶과 같고 피 흘리는 내 삶과 같은 것을 감사로만 만들어지기만 เรา 하면 ก็ต้องสนใจที่จะขอพระคุณในขณะที่เรารู้สึกว่าเหมือนถูกหักถูกคือโลหิตก็ถูกไหลออกต้นนั้นเราควรจะขอบคุณพระเจ้า 거기까지만 가면 쓴뿌리는 싹 사라진다. ถ้าเราไปถึงขนาดนั้นคือหมายถึงว่าเราก็สามารถ 우리 จำกัดรากคมขึ้นได้ 우리 육의 속성은 싹 죽어가는 거예요. แล้วก็การเนื้องานไฟเนื้อหนังก็ถูกทำลายเหมือนกัน 그러니까 환란 날에 인내하라고 그러지 않습니까? เมื่อเราพบก็วิกฤตนะครับตอนนั้นเราควรจะใช้ความอดทน 인내한다라는 건요. 인내는 환란은 인내는 연단은 소망이라고 그랬어요. ก็이거 잠깐 볼게요. 로마서죠? 네. 잠깐만 롬보티 하 참에카 좀 확실하게 하기 위해서 예 가프라칸 피복과 괌 털아웃 오톤 탐하이 헨와 아니 여기 아니지 잠깐만요 몇 절입니까? 거추아이너이 카코 티 그냥 해요. 이거 좀 암송하시는 분 없나요? 그 인내는 환난을 이게 몇 장이죠? 5장 아닙니까? 저기네 그 4절 끄트머리께 예. 그 롬보티 하 커티 시나카 라우루와 괌툭 약난 탐하이 끝 괌 터라웃 오톤 레 괌 터라웃 오톤 탐하이 헨와 라우 벤 콘티 프라짜우 송차이다이 오케이 빠만니나카 똥니나카 자, 환란이 있을 때 인내하고 그เมื่อ เราพบความทุกข์ลำบากต้นนั้นเราควรจะใช้ความอดทน 인내한다는 것은 참는 것을 말하는 อ 거예요. ดทนก็อดทนนานอดทนใช่ไหมครับ 참는데 연단이 된다는 거예요. 참을 때. ถ้าเราอดทนแล้วก็นั่นคือทำให้เกิดความทรหดอดทน 참는데 연단이 된 사람은 소망이 있게 된다는 거예요. คนนั้นก็จะมีความหวังใจในพระเจ้า 이게 바로 성만찬의 원리와 같은 겁니다. นั่นคือเหมือนวิธีการคือทำพิธีมหาสนิทเหมือนกันนะครับ 사랑이 뭐냐고 할 때 우리 이번에 9월 달에 집회 때 제가 얘기를 했죠. สรัง 사랑. ความรักคืออะไรครับ 사랑은 오래 참는 거라고 그래요. ความรักคืออดทนนาน 할렐루야. อาเมนอาเมน 그러니까 우리가 이 쓴뿌리가 있을 때 뭐를 해야 된다는 거예요. ถ้าเมื่อเราก็รากคมขึ้นนั้นเกิดขึ้นนั้นเราควรจะทำยังไงครับ 인내와 참는 거예요. อดทนทรหดอดทน 거기서 인내와 참다 보니 훈련이 되는 거예요. ก็อดทนนั้นก็เป็นกลายเป็นการฝึกฝนตนเอง 훈련이 됐기 때문에 뭐를 할 수가 있는 거예요. 소망이 있다라는 กา 것은 รฝึกฝนนั้นทำให้เราเกิดคือความหวังใจในพระองค์ 훈련이 됐기 때문에 감사가 되는 거예요. ต้นนั้นก็ในต้นนั้นเราก็สามารถขอพระคุณพระเจ้าได้ 그러니까 그 사람은 일반 삶을 사는 게 아니에요. 그때부터는 모든 삶이 새 언약의 삶, 성만찬의 삶을 사는 ตั้ง 거예요. แต่นั้นก็การดำเนินชีวิตของเขานั้นไม่ใช่การดำเนินชีวิตธรรมดาคือเขาก็มีการดำเนินชีวิตโดยมีพระสัญญาของพระเจ้านะครับ 환란은 인내를, คือความทรหดอดทนนั้นคือทำให้เกิดความทรหดอดทน 인내는 연단을, ก็ความทรหดอดทนก็ทำให้เกิดการ연단은 소망을. ฝึกฝนแล้วก็การฝึกฝนก็ทำให้เกิดความหวังใจในพระองค์ 소망까지 간 사람은 새 언약을 받은 사람이에요. คนที่มีความหวังใจในพระองค์นั้นคนนั้นก็มีคนที่มีพระสัญญาของพระเจ้าจริง 그러니까 그 사람은 행복한 사람이 ๆคนนั้น 되는 ก็มี 거예요. ความสุข 우리가 쓴 뿌리를 그냥 해결되는 게 아닙니다. ครับคือรากคมคืนนั้นก็ไม่ใช่จำกัดโดยบังเอิญนะครับ 우리도 인내합시다. เราควรจะใช้ความอดทนอาเมน 아멘. 어떤? 예. 두 번째, 좋은 영성과 관계를 가지려면 어떻게 해야 하는가? 길들여진 들짐승은 사람들과 잘 어울려 살아갈 수 있다.
그리고 자신들에게 필요한 것을 얼마든지 얻을 수 있다. 왜냐하면 그들은 사람들과의 신뢰의 관계가 형성되었기 때문이다. 신뢰가 무엇인가? 그것은 서로의 마음을 열어놓은 상태이다. 미물인 짐승도 알고 보면 얼마든지 자신의 의사를 사람들에게 전달할 수 있다. 예. 거기까지 안 갑. ถ้าเรามีความสัมพันธ์ ถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีและจิตวิญญาณที่ดีต้องทำอย่างไร สัตว์ป่าที่เชื่องสามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ และพวกมันสามารถได้รับสิ่งที่พวกมันต้องการ ได้มากเท่าที่มันต้องการ เพราะพวกมันได้สร้างความสัมพันธ์ ความไว้ใจ ความไว้วางใจกับมนุษย์ ความไว้ใจคืออะไร สิ่งนั้นเป็นการเปิดใจซึ่งกันและกัน แม้สัตว์เล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถสื่อสารความคิดของมันไปยังมนุษย์ได้ 오케이 캐니 건나 갑. 그러니까 우리가 좋은 영성을 가지려면요 길들여져야 돼요. ถ้าเราคือไฟจิริญญาณที่ดีนั้นเราควรจะเป็นถูกเชื่องถูกเชื่อง 환란에서 인내한다는 것은요 길들여지는 거예요 우리가. หมายถึงว่าถ้าเราอยู่ในความยากลำบากตอนนั้นเราก็สามารถคือใช้ความอดทนนั้นคนนั้นเป็นคนที่ใครๆก็เชื่องคนที่ถูกเชื่องแล้ว 단순하게 그 신앙생활 하는 것 갖고는 안 됩니다. ก็หมายถึงว่าการดำเนินชีวิตของคริสเตียนธรรมดาก็ไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้ไม่พอ 제가 서울에서 집회할 때 อาจารย์เคยนำประชุมที่กรุงโซล 거기에 대형교회 성도들이 와서 집회를 참석했습니다. ที่นั่นก็คริสตจักรใหญ่แล้วก็สมาชิกก็มารวมกัน 그 교회 중에 한 성도들이 이렇게 교회에서 큐티를 했어요. 큐티를. คริสตจักรนั้นก็สมาชิกนั้นคือเฝ้าเดียวกับพระเจ้านะครับทุกๆคนเฝ้าเดียวกับพระเจ้า 근데 어떻게 큐티를 하냐고 내가 물어봤어요. ก็ใช้วิธีไหนก็เฝ้าเดียวกับพระเจ้าใช้วิธีไหนครับ 그랬더니 성경책을 펴놓고 그냥 읽는다는 거예요 이렇게. ก็ส่วนมากก็เขาก็ตอบพวกเขาตอบว่าเปิดพระคัมภีร์แล้วก็อ่านไปเรื่อยอ่านเฉย 거기서 와닿는 거 있으면 그거 갖고 묵상을 한다는 거예요. ๆแล้วก็บางข้อก็ประทับใจก็ขีดเส้นไว้ 그거 갖고는 안 됩니다. อย่างนี้อาจารย์คิดว่าไม่พอ 저는 말씀을 그렇게 봐서는 우리가 한계가 있습니다. อันนั้นก็ไม่สมบูรณ์แบบนะครับแบบนั้น 말씀을 깊게 문헌을 갖고 원어를 갖고 주석을 갖고 이거를 봐야 됩니다. เราควรจะก็อ่านอย่างลึกซึ้งเราอาจจะใช้หนังสืออธิบายพระคัมภีร์ด้วยอย่างลึกซึ้ง 그걸 강해 설교라고 그럽니다. นั่น 그거를. คือเทศนาแบบอธิบาย 근데 이 강해 설교는요. 기본적인 성경을 볼 수 있는 눈이 없는 사람은 강해 설교하기가 어렵습니다. คือเทศนาแบบอธิบายนั้น뭐가 없으면요 기본적으로 성경을 보는 눈이 있어야 된다. ก็ถ้าคนที่มันไม่มีตาก็มองพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งนั้นก็ไม่สามารถใช้แบบคือเทศนาแบบอธิบายได้ 이 책이 바로 여러분들에게 그 성경을 깊게 볼 수 있는 눈을 가리켜주는 기본적인 그 책입니다. กับบทเรียนนี้ก็ทำให้พี่น้องก็อาจจะเปิดตาหรือให้มุมมองอย่างอื่นให้แก่กับพี่น้องนะครับ 여러분들이 지금 이게 그냥 이제 여러분들 슬슬 나가는 것 같지만 사실은 굉장히 중요한 내용입니다. ก็อาจารย์ก็บอกว่านี่เป็นบทเรียนนี้มีสาระที่สำคัญมาก 그래서 여러분들이 단순하게 성경을 보는 게 아니라 그 속에 있는 깊은 내용을 볼 수 있는 눈을 열어주는 책이 이 과목 이 책입니다 이게. เราควรจะคือตาไฟจิตวิญญาณก็เปิดออกแล้วก็เปิดขึ้นแล้วก็อ่านพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งอย่างนี้ก็นะครับ 예. อันต่อครับ 그런데 왜 사람들 간에는 서로의 의사가 전달되지 않는 것일까? 그것은 서로에 대한 신뢰, 존경이 없기 때문이다. 얼마든지 우리는 대화로 풀어갈 수 있다. 그러나 우리들 스스로가 그 길을 거부하고 있다. 그 이유는 교만, 죄의 속성에서 오는 결과로 관계가 이루어지질 않는 것이다. 예. แต่คำถามก็คือทำไมเราไม่รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน เพราะไม่มีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน เราสามารถพูดคุยได้ตลอดเวลา แต่เราเองก็ยังปฏิเสธหนทางนั้น เหตุผลก็คือความสัมพันธ์ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นผลมาจากความหยิ่ง
คุณสมบัติของบาป 그러니까 우리가 이 서로에 대해서 이렇게 신뢰를 하지 못하는 그것도요. 그게 육의 속성입니다. 신뢰 못하는 게. ถ้าไม่ได้ไว้วางใจคนอื่น อันนั้นก็คนนั้นก็ยังอยู่ในเนื้อหนังนะครับ 근데 내가 신뢰하고 싶어서 신뢰가 되는 게 아닙니다. ก็เราอยากจะก็ไว้วางใจเขาแต่ก็เราอันนี้เป็นไปไม่ได้ 이것도 계속해서 훈련을 받아야 돼요. อันนั้นก็เราควรจะฝึกฝนเหมือนกันนะครับ 그러니까 사람은 보고 듣는 게 굉장히 중요합니다. ก็เราก็สิ่งที่มองเห็นแล้วก็สิ่งที่ได้ยินก็เรื่องสำคัญเหมือนกันสำหรับชีวิตของเรา 그렇기 때문에 이 믿음은 들음에서 난다고 한 겁니다. ก็ความเชื่อเกิดขึ้นจากได้ยินใช่ไหมครับได้ยินพระวจนะของพระคริสต์ 여러분이 오늘 요 시간까지 말씀을 들어온 것을 종합적으로 한번 생각해 보세요. 뭔가 여러분들이 와닿는 게 있지요. พี่น้องวันนี้ก็ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนี้ก็ได้รับฟังคำสอนของอาจารย์ก็บางสิ่งบางอย่างก็รู้สึกประทับใจบ้างไหมครับครับผม 자꾸 들어야 됩니다. ก็เราฟังแล้วก็ฟังอีก 그래서 이게 우리의 육의 속성이 자꾸 깨져야 됩니다. แล้วก็อันนี้ก็ทำให้ก็เหมือนทำลายการงานไฟเนื้อหนังก็ทำลายเรื่อย 우리가 인내할 수 있는 것도 ๆเรา 말씀이 있기 때문에 인내할 수 있는 겁니다. เราอดทนใช้ความอดทนได้เพราะอะไรก็เพราะมีพระวจนะมีพระสัญญาของพระองค์ 인내해야겠다는 그 말씀을 들었기 때문에 인내를 할 수 있는 겁니다. เราสามารถอดทนได้เพราะว่าเราก็ได้ฟังพระวจนะว่าควา 감사만 มรัก 하면 คืออดทน 감사만 하면 성만찬이 된다는 것도 우리가 들었기 때문에 지금 알게 된 겁니다. เราก็ได้ยินว่าก็จงขอบพระคุณในทุกกรณีเราได้ยินก็เลยเราก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีได้ 여러분들 이 성만찬 얘기 들으니까 가슴이 뜨거워지지 않나요? พี่น้องอันนี้คือหมายถึงว่าพิธีมหาศาลนั้นไม่ใช่คือพิธีธรรมดานะครับอาจารย์ก็เหมือนใครๆก็ตีความหมายว่าหมายถึงอันนี้คือขนมปังและน้ำองุ่นเป็นธรรมดาแต่เมื่อเราขอบคุณพระเจ้าอันนั้นเป็นกลายเป็นก็เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ประมาณนี้นะครับ 저는 짧게 얘기했는데 길게 왜냐하면 이거 얘기해가지고 설명을 해줘야지 처음 듣는 사람 못 알아들어 지금. 예, 그래서 설명하시는 거예요. 예, 예. 예. 자, 그러면 이제 또 나가세요. 안또가. 교만하기 때문이기도 하고 무지하기 때문이기도 하다. 그런 사람은 시한폭탄과 같은 존재이다. 오직 자신의 존재만을 위해 타인과의 투쟁만이 존재할 뿐이다. 이런 사람은 행복할 수가 없다. 늘 불안정하고 기복이 심하다. 이유는 세상적인 죄성과 욕심으로 가득 차 있기 때문이다. 그렇기 때문에 이런 영성을 가지고는 타인에게도 자신에게도 불행할 수밖에 없다. 예. เหตุผลก็คือเพราะหยิ่งและไม่รู้ คนเช่นนั้นเป็นเหมือนระเบิดเวลา มีเพียงการต่อสู้กับคนผู้อื่นเท่านั้นที่เกิดขึ้น เพื่อความเป็นอยู่ของตนเอง คนแบบนี้มีความสุขไม่ได้หรอก ไม่มั่นคงและขึ้นลงตลอดเวลา เหตุผลก็คือคนนั้นเต็มไปด้วยนิสัยบาปและความโลภ เพราะฉะนั้นด้วยจิตวิญญาณแบบนี้ก็จะต้องไม่มีความสุขกับตัวเองและคนอื่นๆอย่างแน่นอน 그러니까 이 교만한다라는 얘기는요. 이게 무식과 연결이 됩니다. 이게. ก็ความอิงนะครับความอิงก็เกี่ยวข้องกับการไม่รู้ 이 교만이 이것이 육의 속성입니다. หมายถึงความอิงนั้นก็อยู่ในก็ลักษณะก็อยู่ในก็เนื้อหนังนะครับ 교만하면요. 이 말씀이 있어야 훈련이 되기 때문에 말씀을 받을 수가 없어요. ถ้าเรามีใจของเรามีความอิงคนนั้นก็ไม่สามารถรับพระวจนะของพระเจ้าได้ 예. ครับอันต่อครับ 우리는 하나님과 사람들의 관계에서 길들여진 들 짐승이 되어야 된다. 어느 누구와도 적대지 말고 함께 갈 수 있어야 한다. 길들여지지 않은 사람들에게는 어느 누가 다가와도 스승이 될 수 없다. 왜냐하면 자신이 스승이기 때문이다. 이들은 가장 불행한 인생을 살아가는 사람들이다. 우리에게는 스승도 제자도 있어야 된다. 예. เราต้องเป็นสัตว์ป่าที่ได้รับการฝึกฝนในความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ อย่าเป็นศัตรูกัน ต้องสามารถไปด้วยกันได้
สำหรับคนที่ไม่เชื่องแล้วไม่มีใครสามารถเป็นครูของคนนั้นได้ เพราะตนเองเป็นครู คนเหล่านี้คือคนที่ใช้ชีวิตที่โชคร้ายที่สุด พวกเราต้องมีทั้งครูและศิษย์ด้วย 오케이, 캐니콘 컷. 예. 그러니까 우리가요 잘 길들여질 수 있는 그 성품을 자꾸 우리가 만들어줘야 돼요. ครับทีนี้บอกว่าเราต้องเป็นสัตว์ป่าที่ได้รับการฝึกฝนนะครับ 그러면 잘 길들여진 성품이 뭘까요? ฝึกฝนคือคุณสมบัติของเรา 그것은 하나님 말씀을 자꾸 들으려고 하는 성품입니다. คุณนั้นก็มีลักษณะพิเศษคืออยากจะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าอยากฟังแล้วก็อยากฟังอีก 그 하나님 말씀 갖고 자꾸 가려고 하는 그게 길들여지는 เขาก็ 겁니다. อยู่ใกล้ๆกับพระวจนะของพระเจ้าอันนั้นเป็นการฝึกฝนครับ 예. 우리 속에 있는 쓴뿌리와 견고한 진은 우리 스스로 해결할 수 없다. 그것은 하나님의 역사하심이 있어야 한다. 하나님은 사람을 통해서 역사하신다. 그러기에 우리에게는 스승이 필요한 것이다. 그래서 절대적인 스승이 있는 자는 축복받은 자이다. 그런 사람은 쓴뿌리와 견고한 진을 빨리 해결할 수 있게 된다. 예. รากแห่งความขมขื่นและป้อมปราการที่มีอยู่ในเรานั้น เราเองไม่สามารถแก้ปัญหาได้ นั่นแก้ได้โดยการกระทำของพระเจ้า พระเจ้าทรงทำงานผ่านมนุษย์ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องการครู 자, 그래서 우리가 이 쓴, อีก2บรรทัดนะครับ เออ คนนั้น โอเคครับ คง ดังนั้น ดังนั้น ผู้ใดมีครูผู้สูงสุด ผู้นั้นเป็นสุข คนเช่นนั้นจะสามารถแก้ไข รากขมขื่นและป้อมปราการที่แข็งแกร่งอย่างได้อย่างรวดเร็ว โอเค캐니콘 그래서 이 쓴뿌리나 이 견고한지는 우리가 해결할 수 없다는 ครั 거예요. บหมายถึงว่าความคมขืนและป้อมปราการที่แข็งนั้นก็เราเองไม่สามารถแก้ปัญหาได้ 그래서 제가 어떤 문제가 생기면 그걸 해결하려고 안 한다는 거예요. ถ้าเราพบปัญหานั้นคือเราไม่ต้องพยายามแก้ปัญหาจดกับปัญหานั้น 뭐 사람 관계든 사역 관계든 อาจจะเป็นอันนี้เป็นบุคคลปัญหาเกี่ยวกับบุคคลหรือปัญหาเกี่ยวกับการรับใช้ทำงาน 건강의 문제든 기억과- 물질의 문제든 เกี่ยวกับสุขภาพหรือเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติ 부부 관계든 หรือสามีภรรยา 자녀 문제든 หรือลูกหลานของเรา 거기에 집중을 하면요 쓴뿌리가 올라. เราไม่ต้องจดจ่อกับคือเรื่องปัญหานั้น 감사함이 안 돼요. เราต้นนั้นก็ขอพระคุณพระเจ้าก็ยาก 그러니까 내 삶이 일반 식사에 맨날 머물러요. 그렇게 돼요. นั่นก็เหมือนกับคือขนมปังธรรมดากับน้ำมันธรรมดาก็อยู่ในระดับนั้นครับธรรมดา 영성은 예수님에게 집중하는 게 영성이라고 ครั 했잖아요. บไฟจิตวิญญาณก็เจริญเติบโตเมื่อเราจดจ่อกับพระเยซูคริสต์ 우리 하나님에게만 집중하는 거예요. เราก็จับตามองที่พระเยซูคริสต์หรือพระเจ้า 문제가 있을 때마다 오히려 더 집중을 하는 ถึ 거예요. งแม้เราพบปัญหาต่างๆต้นนั้นเราต้องมองพระเยซู 그런데 나의 쓴뿌리와 견고한 진을 그때 영적으로 하나님 앞에 집중할 때 하나님이 신기하게 깨갑니다. เมื่อเราจดจ่อกับพระเยซูนั้นก็พระองค์ก็เหมือนทรงกระทำให้ความคมขืนหรือปมปราการที่เข้มแข็งนั้นก็เหมือนกระจัดไป 할렐루야. อาเมน 아멘. 예. 즉 사람들은 절대적인 스승이 없어서 만나지 못한 것이 아니라 자신 스스로가 절대적인 스승을 받아들일 준비가 되어 있지 못해 만나지 못한 것이다. 우리의 절대적인 스승인 예수님은 언제나 우리에게 오실 준비가 이미 끝나셨기 때문입니다. 예. นั่นหมายความว่าผู้คนไม่ได้พบครูผู้สูงสุด ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีครูที่สูงสุด แต่พวกเขาไม่ได้พบกันเพราะพวกเขาไม่พร้อมจะยอมรับครูที่แน่นอน อีกบรรทัดห เพ นึ่ง ราะพระเยซูครูผู้ยิ่งใหญ่ของเราพร้อมจะมาช่วยเราเสมอ อาเมน 예. 우리가 절대적인 스승이 없어서 못 만나는 게 아닙니다. หมายถึงว่าเราไม่พบครูผู้ยิ่งใหญ่เพราะไม่มีครูยิ่งใหญ่หรือครับ 우리 절대적인 스승이 지금 하나님이시고 성경 말씀이지 않습니까? เรามีคือหมายถึงครูผู้ยิ่งใหญ่คือพระเยซูเอง 그런데 มีอยู่ 절대적이고 절대적인 하나님과 성경이 있는데 ครับคือพระเจ้าเป็นอาจจะเป็นเปรียบเทียบกับครูผู้สูงสุด แล้วก็พระคัมภีร์เป็นครู
숭숫무한간 프라캄피. 근데 우리가 준비가 안 된 거지. 하나님이 절대적이지 않은 게 아니라는 거예요. เราไม่พร้อมที่จะยอมรับครูนั้นก็พระเจ้าก็พร้อมตลอดนะครับพระเจ้าทรงพร้อมตลอด 그러면 절대적인 게 뭡니까? 그อะไรครับ 그럼 절대적이라는 게 뭘까요? 예, 얘기를 좀 해보셔요. 어떻게 해야 될지 모르겠는데. 절대적이라는 것은 우리 하나님이고 성경 말씀이라고 했잖아요. ก็มันพระเจ้าเท่านั้นเป็นหลักสำคัญหรือสัจจะที่แท้จริงพระคัมภีร์ก็เช่นเดียวกันสัจจะที่แท้จริง 우리가 절대적이지 못하게 만드는 이 육의 속성을 죽여야 됩니다. ก็เราควรจะทำลายการเนืองไฟเนื้อหนังนะครับเพราะว่าการเนืองไฟเนื้อหนังนั้นไม่ใช่สัจจะที่แท้จริง 그런데 이 우리가 절대적인 그 하나님과 성경의 역사를 받지 못하게 만드는 게 그게 첫째는 선악과였고. 길었나요? 아니 기억은 나는데 어떻게 해야 될지 몰라가지고. 네. 그러니까 우리가 이 육의 속성을 갖게 만드는 것이 바로 선악과였고. 육의 속성이 그러니까 하나님으로부터 오는 이거를 막는다는. 그렇죠. 그หมายถึงว่าการเนืองไฟเนื้อหนังนั้นคือขัดขวางอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่มาจากพระเจ้านั้นคือขัดขวางสิ่งที่ดีต่างๆนะครับ 두 번째는 우리의 생각이었고. นั่นคือต้นไม้แห่งความดีและความชั่วการกินผลไม้แห่งความดีและความชั่วนั้นขัดขวางอยู่두 번째가 그게 두 번째 아직 안 했어요. 그 두 번째가 바로 우리의 그 생각이었다는. ข้อสองคือความคิดที่ไม่ดีนั้นก็ขัดขวางก็สิ่งที่ไม่ดี 그리고 세 번째가 바로 우리의 육의 속성이었다는. ข้อสามคือการเนืองไฟเนื้อหนังก็ขัดขวางคือมันสิ่งที่ดีของพระเจ้าต่าง 그 세 가지를 오늘 나온 이 세 가지를 자꾸 무너뜨렸더니 하나님이 ๆ 역사하시더라고요. เราควรจะทำลายและลบล้างสิ่งสามอย่างคือการกินผลความดีและความเชื่อคือการตัดสินถูกพิพากษาคนอื่นแล้วก็สองคือความคิดที่ไม่ดีสามคือการเนืองไฟเนื้อหนังเราควรจะอันนี้ทำลายสามสิ่งนั้น 그 시골에서 흔들리는 그 성도님들과 있어도 ก็ถึงแม้เราก็อาจารย์ก็อยู่กับก็สมาชิกคนแบบนี้ใช่ไหมก็อธิบายเดินตรงไปตรงมาไม่ได้ 선악의 저주를 끝내가고 생각을 지키고 육의 속성을 죽였을 뿐인데 ต้นนั้นก็อาจารย์ก็สอนให้เน้นถึงเกี่ยวกับคืออยากกินผลแห่งความดีและความเชื่อนะแล้วก็จงรักษาความคิดที่ดีนะแล้วก็세 번째가 뭐였죠? 육의 속성을 ก็ 죽이고 ทำลายการเนืองไฟเนื้อหนังนะสอนแล้วก็สอนอีก 하나님이 다 열어 ก็ 가시더라고요. พระเจ้าทรงกระทำท่ามกลางสมาชิกของคริสตจักรของอาจารย์ 특별한 일을 안 했어도 ก็อาจารย์ก็ไม่ได้ทำพิเศษก็ไม่สักอย่าง 그 흔들리는 시골 교회에서 생각만 지켰는데 ก็อาจารย์ก็พยายามที่จะรักษาความคิดให้ดีๆเท่านั้น 하나님이 하시더라는 พระเจ้าทรงกระทำเองอาเมน 우리 마지막으로 손 들고 이거 어려운데 약 아니야 용문아가 생각만 지키면 ถ้าเรารักษาความคิดที่ดีความคิดที่ดี 하나님이 하시더라. พระเจ้าทรงกระทำเอง 하나님이 지키시더라. พระเจ้าทรงกระทำเองอาเมน 가자. ไปด้วยกัน 이거 똑같이 해야지. 가자. ไปด้วยกัน 가자. ไปด้วยกัน 우리 하나님께 영광의 박수 돌리겠습니다. ฮาเลลูยาขอบคุณครับ